บ้านที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ของผมครับเจ้าของบ้านมีชื่อว่ากิมจิวันนี้ผมได้ทำการก๊อปปี้บ้านของเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ้านผมคือบ้านที่อยู่ด้านขวาฮะอาจจะไม่ได้เหมือน 100% แต่ถ้าเจ้าของบ้านเดินเข้ามาเนี่ยอาจจะเข้าบ้านผิดหลังก็ได้และเจ้าของบ้านจะรู้สึกยังไงถ้าเห็นบ้านตัวเองมี2หลังอยู่ในเซิร์ฟและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดพี่บ้องหายพี่บ้องหายพี่บ้องหายเซิร์ฟเวอร์ที่เราลงเล่นก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ลัตโตเรียซีลองฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์เดือนเพราะอะไรว่าคลิปนี้ผมตัดนานมากๆแล้วผมตั้งใจทำสุดๆและคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ด้วยครับมีแต่คนดูครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพราะฟุตเทจคลิปเนี้ยมีความยาวเกือบ100ชั่วโมงเลยผมคัดมาให้แล้วมีแต่ความมันล้วนๆธรรมชาติสดชื่นจริงๆจุดที่ผมเกิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลเพื่อนนะผมว่าฆ่าตัวตายเลยเรารวมตัวกันที่ฮาร์เบอร์ครับใกล้แถวริมหาดที่หนึ่งข้างหลังมือมาข้างหลังไอ้ดำข้างหลังวันนี้ไม่รอดโอเคมาอ๋ออลิสโอ้ยบนเขานักธนู2ตัวนะ เฮ้ยทีเอ็นมันมาผมวิ่งมาผม เยอะๆขอ ต้นปลา ช่วยไปทำหน่อยช่วยไปทำหน่อย ค่อยๆเจอพี่โดนโถมโดนโอ้ย วันนั้นมัน หมดไหมเกินไหมนะ ผมเฮ้ยทำไรอะพี่ช่วยเพื่อนดิโอ้ บุโลไปเฮียโอ้ยไม่ไหวน้องเยอะจังเลยเฮียมันเยอะจังเลย ไปเว้ยพี่บีมไหนนะเจอไหนพี่บีมอยู่ข้างหลังนะอย่ายิงนะ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้นั่นก็คือผ้าฮะเราพยายามรวบรวมหาผ้าให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะไปที่เมืองหิมะย่านหนึ่งเราจะขึ้นบ้านแล้วก็อยู่กันยาวเลยครับเพราะว่านี่เป็นเซิร์ฟเวอร์เดือนเราจะไม่ย้ายไปย้ายมาบ่อยๆแต่ดูเหมือนว่าผมจะลืมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเกมนั้นหรือเปล่าไม่รู้ฮะตัวผมหลุดเกมเลยและฟุตเทจหลังจากนี้ก็หายไปเลยครับผมลืมอัดหลังจากที่เรารวมตัวกันได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็เดินทางมาที่ K23 เพื่อที่จะทำบ้านที่อยู่อาศัยซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยฮะเรามากันช้ามากๆเลยทำให้เราเสียพื้นที่ทำเลทองไปเลยครับแต่เราก็เลือกที่จะงัดครับจริงๆเรามีไฟกันที่อาร์กติกแล้วก็แพ้ไปรอบนึงด้วยครับตอนนั้นผมคิดว่าแม่งเป็นแก๊งไอกิมจิแน่ๆเลยเพราะผมพอจะทราบว่ามันก็ลงด้วยครับไว้นี้สำหรับคนที่งงว่าไอกิมจิคือใครเนี่ยเดี๋ยวดูไปสักพักนึงก็จะเข้าใจเองนะฮะพวกผมกระจายกันฟาร์มทั่วแมปเลยครับเพราะว่าที่อาร์กติกเราฟาร์มก็ไม่ไหวจนในที่สุดเราก็มีโต๊ะ3ใช้เอาจริงๆเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจริงๆจะไม่เกิดด้วยเลยครับเพราะผมเนี่ยไม่ได้กะมาเล่นฮะตอนนั้นเนี่ยผมกะมาแค่ช่วยยืนครับของเรียนของกะมาทำบ้านเสร็จแล้วผมก็จะออกจากเซิร์ฟเวอร์นี้ไปแต่อะไรโดนบันดาลจะให้ผมถึงกับต้องเล่นไปเกือบ100ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้ทราบกันตอนนี้ผมได้เรียนกำแพงไปที่เรียบร้อยเลยครับก็ล้อมกำแพงก่อนเพราะตอนนี้ผมจะเอาเตาใหญ่มาเผาแร่ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าผมไม่มีปาร์ตี้ฮะตอนนี้ผมเหมือนเล่นโซโล่เลยจริงๆแล้วเนี่ยเซิร์ฟนี้มันตีได้แค่12คนครับผมก็บอกว่าน้องๆให้ตีไปเลยผมอยู่ทำบ้านครับของเป็นหน่วยแบบฟูลซัพพอร์ตเลยซึ่งจริงๆผมก็เหมือนเป็นคนคุมอีกทีนึงแหละครับคอยสั่งน้องๆว่าตอนนี้บ้านต้องการอะไรมั่งซึ่งตอนนี้ที่ผมต้องการมากที่สุดนั่นก็คือสแครปครับเราจะเอาสแครปมาไถหาลูกบ้องแล้วตอนนี้ก็ขาดนิดเดียวก็เราจะได้แล้วและตอนนี้บ้านเราเนี่ยซัฟเฟอร์เลยครับแต่สิ่งที่ขาดนั่นก็คือชาโคฮะเราต้องการชาโคมากๆครับเอาไปทำดินปืนผมก็เลยทำเตาเทอร์โบเลยครับพอสแครปไถถึงลูกบ้องเนี่ยผมก็ค้าไปเลยครับ8เม็ดเราจะเอาบ้องไประเบิดบ้านแก๊งมาเฟียอาร์กติกฮะต้องบอกว่าแก๊งเนี้ยมันคุมอาร์กติกช่วงแรกๆเลยครับเอาง่ายคือมันรวยมากแล้วเราแพ้ไฟมันบ่อยมากแต่หลังจากที่เรารีเซ็ตแล้วเราชนะมันเนี่ยมันก็เริ่มเงียบฮะจนสุดท้ายผมคิดว่าเราจะไปเลดบ้านมันกันเปิดประตูไว้กำลังจะเลย เฮ้ยเฮีย เฮียอะไรวะเนี่ยบ้านไม่ เปิดบนหัวก็เนี่ย ตายไอ้ที่มันคนโบกันบ้าน ลงเพื่อนชั้นหนึ่งได้นี่ชั้นหนึ่งนี่ไม่ต้องเปิดประตูเดียวนี่กินลำ
โคตรลังเลยนะ เหี้ย เฮ้ยฉันเพื่อนนั่งสองแถวเว้ย ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ7 โมงเช้าครับแก๊งมันน่าจะเหนื่อยกันแล้วครับเพราะเซิร์ฟมันรีตั้งแต่ตี 1ภารกิจต่อไปของผมคือผมจะไปทำบ้านหลักฮะซึ่งที่เราเล็งไว้เนี่ยก็คือแถวลานสเก็ตนั่นเลยครับเพราะว่ามันใกล้ HQM เฮียใครวะเฮียไม่มีที่สำคัญอ่ะ ยิงอี ต้องให้เกมอ่ะ ยิงอีไม่มียิงเลย ได้เยอะเฮียอะไรเยอะ คุณมาฟาร์มเว้ย ไปพี่ มันมาล่าเฮียไม่ยิงผมแล้วเอ๊ะเหมือนสไนเลยวะเฮียสไนไอ้สัตว์ ใช่เหรอ ไอ้แท็กเปล่าไอ้เหี้ย เฮียผมแล่3 แถวเฮียเท่าไหร่ เฮ้ยไปดิ ไปดิเฮียชุดเต็มเลยนะ อยู่ไหน 1 2 3อ่ะเฮีย1 2 3 เอ้ย ฮะ คุย นี่คิมจิอะดีเฮ้ยมันจะทำที่ล้อม เฮีย มันติดบอลลูนด้วยนะเฮีย ชัวร์ไปeveryone โอ้โหเอาเลยครับคือจะบอกว่าแก๊งที่ผมไปเลดเนี่ยมันไม่ใช่แก๊งไอ้กิมจิฮะแต่ว่ามันมีบ้านข้างๆครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นบ้านไอ้กิมจิที่ไหนได้บ้านไอ้กิมจิเนี่ยมันแพ้ไฟแล้วมันก็หนีไปตั้งหลักที่ใจแอนแล้วตอนนี้มันกลับมาที่นี่อีกแล้วครับมันจะมายึดอาร์ติกคืน ยิ่งขึ้นหอไอ้จันเลย พี่อยู่ในแอคติกนะพี่ย่อยของอยู่ในแอคติกนะ โอเคพี่ ใครไม่ได้บ้างวิ่งมา พี่โดด ไอ้ นะ เหี้ยหอมมันเสร็จแล้วพี่ เฮียกูตายว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยเชี่ยบอลลูนยิงกู หอมมันเสร็จแล้วเหรอต้องเอาบันไดแบบเพื่อนมา เสร็จแล้วเลย ผมมาทำหอปุ๊บบ้านมันดิ ไอ้เชี่ยบอดเกิดด้วย โอ้โหผมไม่อยากเชื่อเลยว่าทามมิ่งมันจะพอดีอะไรขนาดนี้ฮะมันขนของมาทำบ้านในช่วงที่ผมเพิ่งไปเลดบ้านตรงลานสเก็ตแตกไปผมไม่รู้มันรู้ได้ยังไงครับเพราะตอนนั้นผมสั่งทุกคนว่าห้ามไลค์ครับแต่มันดันมีน้องในแคนคนหนึ่งที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยมันไลค์ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปดูน้องคนนั้นหรือเปล่ามันก็คนเยอะมันก็คนเยอะเว้ยไม่ค่อยเล่นมัน เอาพี่เล็บมียาปะผมจะตายขอยาพันก็ได้ ตามที่ตัวเลย ใครไม่ถอดเลยบ้างใครเล่น นี่นะครับจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเล่นไปเกือบ100 ชั่วโมงผมกะทำบ้านเสร็จแล้วผมก็พักครับผมเจออย่างนี้ผมพักไม่ได้เลยตอนนั้นผมหัวร้อนสุดๆครับแต่ผมก็รวบรวมสติกลับบ้านมาครับกระสุนไฟแล้วบอกทุกคนว่าให้รีเซ็ตกันใหม่เพราะตอนนั้นเราเซ็ตตกกันเยอะมากเราต้องสอยบอลลูนก่อนครับตอนนี้ ใกล้นะเด็กใกล้นะ ใกล้แล้วนะ เฮ้ยเอาปะ เอาเลย เดี๋ยว 1 2 3เอาดิ โหลมันกำลังชาร์จพี่ต่อมมันกำลังชาร์จพี่ต่อม เดี๋ยวไหวไปหนึ่งเฮีย เฮ้ยหัวแตกอะไรอ่ะ ตาย เคลงมา เล็กด้วย ใกล้ มันกำลังขึ้นไปมันกำลังโดดขึ้นไปมันกำลังโดดขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ ไอ้หนึ่งน้องเต้น มาเร็ว ไต่ตัว พี่พี่พี่ปืนมันพี่ เฮ้ยมีตัวหนึงล้มได้ ใครวะ โอ้โหไอ้เชี่ย โอ้ตายว่ะสุดท้ายพวกผมแพ้ไฟเพราะว่าไม่มีเตียงเติมมาแถวนั้นครับมันเติมกันไวมากๆผมกลับบ้านมาต่อป้อมปืนก่อนเพราะผมมีเซนส์ว่าบ้านเราจะโดนเลทหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้บ้านเราน่ากินสุดๆด้วยครับผมวางข้างนอกข้างบนหมดแล้วมันเหลือครับผมไม่รู้จะเอาไอเศษตัวนี้วางตรงไหนก็ไปวางตรงทางขึ้นตรงนี้แหละแล้วก็ติดแซมเลยครับเพราะตอนนี้บอลลูนแม่งบินผ่านบ้านเราบ่อยมาก ไป ยิงแล้วนี่ โดนโอ้ไม่ตกได้อีกเหี้ย ตายมันตายยิงดิมันจะพังแล้วยิงดิ ยิงดิ แล้วมั้งเนี่ย เอาเดี๋ยว อุ้ยชุดเต็มอย่าช่วยอย่าฆ่ามันชุบเฮ้ยมันออกมาจากบ้านนะ โดน ตายปะ ช่วงที่ผมเดินฟาร์มอยู่เนี่ยฮะก็เดินมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งฮะมันน่ากินมากเลยฮะก็เลยกลับบ้านไปเอาบ้องมาเราจะเริ่มเก็บบ้านหลังเล็กหลังน้อยก่อนครับผมบอกเลยว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนเพราะว่ามันแข็งแกร่งเกินไป จนกระเทบไปมีลูกเฮียอุ้ยเฮียน้ำมันดำ2,000เฮีย นี่ไงเฮีย เฮีย ซัพเปอร์ เพราะมันนั้นไม่เจอ
เจอแล้วเซิร์ฟเวอร์กล่องเต็มเนี่ย คอมโพเนนต์มันไม่น่าได้ฝาบีบคอมโพเนนต์ อุ้ยนั่นไงจุดเต็มถนนรถไฟ เอ้ยของเราเยอะนะพี่ รู้แล้วถอยดิ ตรงไหนพี่รถทางรถไฟเหรอ หน้าใครอ่ะหน้าใคร หน้าบ้านเราเลยนะ หน้าอีลิกหน้าอีลิก แล้ว เยอะนะ เขายิง อุ้ยใช่2ตัวมีลูกมีบ้อง มันดักอยู่พี่ รถไฟมันดัก มันดักอยู่ไอ้เหี้ยผม เก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียงเก็บ มัน เสียง เห็น ชิดเลยตัวนึงใช่ ตัวหนึ่ง มาได้ไง ผมเก็บของก็ไปเก็บของแล้ว ต้องไปริมผามันอยู่ข้างล่างเลย ชิปเลยชิป ล้ม เล ห ย นึ่ง 2 เมตรตัวนี้ชิดบ้านชิดบ้านอุ้ยผมล้ม กินที่ มีกิมจี้ รถชิดตายรถชิดตาย ไอ้เหี้ยมันตรงนี้เหรอ ของมันเยอะไม่มันเลทอยู่ไม่เกี่ยวกับเราผมเอาของที่ได้จากการเลทมาเก็บในถุงก่อนครับเพราะตอนนี้เราเจอกับแก๊งกิมจิระหว่างทางมันก็กำลังหาบ้านเล็กบ้านน้อยเลทเหมือนกันแต่ผมก็พลาดท่าตายให้กับแก๊งอื่นครับเป็นแก๊งแฮชแท็กแต่ว่าเพื่อนเราก็ชนะไฟได้ของกลับบ้านมาหลังจากนั้นเช้าวันต่อมาผมก็เริ่มทำบ้านหลักเลยฮะจากที่ตอนแรกผมจะไปทำแถวลานสเก็ตตอนนี้ผมก็ทำแม่ข้างๆบ้านเราเลยนี่แหละผมทำจนพระอาทิตย์ตกดินแล้วผมก็เข้ามาอยู่ในบ้านครับปรากฏว่ารุ่งเช้ามามีคนทำบิลบ็อกนั่นก็คือไอ้กิมจิเนี่ยแหละครับมาบล็อกบิลบ้านผมเฉยเลยผมก็เลยต้องคราฟล็อกเก็ตเพื่อมาระเบิดก่อนงั้นผมทำบ้านต่อไม่ได้และตอนนี้เผื่อใครไม่รู้ว่าตอนนี้ผมกำลังสร้างบ้านมันอยู่ครับเป็นบ้านมาเลยครับต้องบอกว่าเป็นบ้านมันเนี่ยไม่มีใน YouTube ฮะมันเป็นบ้านเฉพาะส่วนตัวเลยผมทำนี่ผมอยากจะรู้ว่ามันจะมาเลทบ้านผมไหมมันจะมีปฏิกิริยายังไงมีรีแอคชั่นยังไงที่เห็นบ้านตัวเองมั่ง พี่มันมาเล่นถือบ้องมาเต็มเลยตรงผมK24 ตรงริมน้ำพี่มองมาเห็นถือคนถือบ้องหลายตัวเลยพี่ เฮ้ยบ้านเราโดนฮัลโหล ใช่ติ๊กติ๊กไอ้บ้านหลังครับ ปะหลักรอซิลพี่บ้องหายรอซิลคนหนึ่งเชี่ยมันกัดตอนฐานเราอ่ะ เชี่ยป้อมปืนพี่ป้อมปืนเลยนะ ผมมันทำบ้านเลทด้วยไอ้ซาโบเราชุบหน่อยซาโบชุบพี่หน่อยดิ แต่โบไอ้วันในตัวเอาไปเลย ไปก่อนเลย อย่าลงข้างล่างเด็ดขาดไปวันอย่างเดียวตอนนี้ บังคับเลย เล่นข้างบนอย่างเดียวเดี๋ยวพี่ทำกำแพงซิลก่อน ปาระเบิดรัวๆ ไอ้ ไอ้ ศ ศ พ พ อยู่ในแผน มันโดน มันเติมทาง ตายเยอะมากน้องตายเยอะมาก ติ๊ก ตายเฮ้ย สวย อย่าลงนะพี่ปลายวันอย่างเดียวนะ อยากได้ไม้อยากได้ 3-4 ตัวเลย ทะโบขอไอ้เกี้ยหน่อย เห็นตรงเนินบ้าน3-4 ตัวเลย เลยรอบนอกอ่ะเหลือเยอะอยู่นะรอบนอกกันแน่ ใครยิงอ่ะ พี่ซิวเหลือนิดนึง บ้านนิวคือบ้านหลังไหนให้พี่ ต้องซิลชั้นหนึ่งนะชั้น บ้าน23มีเนี่ย นี่ใครวะไปวัดเจไปวัด ซิลหมดแล้วน้องชั้นหนึ่งซิล สวยครับ เฮ้ยเอาป้องยิงในแม่นั่นน่ะ สัตว์เฮียของเราไม่เสียเลยน้องไม่เสียเลย เฮ้ยผมยิงเพื่อน ศ เรา พเยอะศพเยอะ ยิงในตัวนี้มีชุดเต็มเก็บไป เข่า เฮ้ยมันบินพอไปทางบ้านเราเติมบ้องเหรอวะ เกิดมาบ้านสนั่นเลย โอ้เราปกป้องบ้านของเราได้ครับเกือบจะไม่รอดนี่มันมาแย่งพื้นที่ทำเลเราไม่พอเนี่ยมันมาเลทบ้านเราอีกโอ้โหตอนนี้ผมแบบว่ามีน้ำหัวสุดๆและช่วงที่มันมาเลทเนี่ยเป็นเวลาบ่าย 3ครับซึ่งเซิร์ฟรีตอนตี 1ใช่แล้วครับ15 ชั่วโมงแล้วครับที่มันกับผมยังไม่ได้นอนผมยังคงทำบ้านหลักต่อครับเพราะบ้านหลักยังไม่ถึงไหนเลยเพราะถ้าจะให้ผมหลับแล้วปล่อยไว้อย่างนี้ผมบอกเลยว่าบ้านหลังที่2เราปิวแน่นอน
ครับก็อย่าเข้าเลย พามันขับ โอ้ยบอดมันเยอะจังไว้ใช่ไหม จะบอลลูนมันเปล่าวะ มัน เพิ่ม นั่น มา แหละ เติมมาดิ ระวังมันลงกลางหลังคา ไอซียูไลท์ไมเบดดีไซน์เหรอ นั่นไงเรียบร้อย ฉันเห็นคุณชอบการเอาแบบของฉัน ไม่ใช่ไลท์ก็คือเหมือน ใช่ใช่ ไลท์ที่แปลว่า ลู เห ก มือน ไลท์อ่ะลูกไลท์อ่ะถ้าลูกไลท์ว่าเหมือน ชุดที่ผมกำลังทำบ้านอยู่เนี่ย น้องแจ้งมาว่ามีบ้านหลังหนึ่งครับน่ากินมาก แถวลาสเก็ต N23 ของอย่างเยอะเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะขอบ้านมันไปไหน เหมือนออกไปฟาร์มครับกลับบ้านมาก็โดนผมโซยไปหมดแล้วหลังจากที่เลนหลังนี้เสร็จผมก็ล้มตัวลงนอนเลยครับมันเกือบจะ19ชั่วโมงแล้วแต่ก่อนที่ผมจะล้มตัวลงนอนผมก็ทำหน้าที่ของผมจนเสร็จแล้วครับบ้านของผมก็เสร็จเรียบร้อยดูสวยงามมากไม่ใช่บ้านของผมสิครับบ้านของไอ้คิมจิที่ผมยังเคืองมันไม่หายเลยครับที่มันขับบอลลูนมาแย่งที่ทำเลทองของผมเนี่ยและผมก็แพ้ไฟตอนนั้นอีกผมบอกเลยว่าวินาทีนั้นเนี่ยผมหัวร้อนสุดๆเลยที่เราแพ้ไฟอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีหอคอยมันเนี่ยนะฮะมันเติมไวมากเอาจริงๆเนี่ยผมสามารถเลทมันวันนี้เลยก็ได้นะครับแต่ทั้งว่าช่วงที่ผมหลับอยู่เนี่ยบ้านมันโดนแก๊งแคทเลทไปฮะซึ่งมันก็กันบ้านได้อีกเหตุผลหนึ่งคือผมคิดว่าครั้งนี้ผมจะไม่เลทมันแล้วครับผมต้องการแค่ปั่น HQM รอบนี้ผมให้มันมาเอาคืนพวกผมบ้างดีกว่าหลังจากที่พวกผมเลทมันไปถึง2ครั้งในไว้ก่อนหน้าคนลุกขึ้นแล้วตัวเปล่าได้ถ้ามันโผล่มา เดบิวต์ตายเลยลบเลยไม่ต้องให้มี พี่ต่างลบพี่ ผมส่งไปในบ้านมันเนี่ยฮะมันถือบ้องพร้อมเลยครับมันคงคิดว่าผมจะเลดบ้านมันนะสิครับ แต่มันเข้าใจผิดแล้วอย่างที่ผมบอกไปว่าผมต้องการแค่ปั่น HQM ครับผมต้องการเหล็กไฮมากๆครับก่อนที่ผมจะไม่ได้ปั่นมันอีกแล้วผมเลือกไปเห็นว่ามันมีบ้านผ้าอยู่ด้วยนี่หว่าผมหมันไส้ว่ะระเบิดแม่งเลยมาบล็อกบิวบ้านหลักผมแล้วก็บอกว่ามันต้องการให้เราช้าเฉยๆฮะผมก็ตัดบ้านผ้ามึงเลยครับทำให้มันช้ามั่งตลาดเหรอ ไอ้ของแค่นี้วะใช่2ได้3 แล้วผมก็วางบิลยึดมันเรียบร้อยเลยครับผมไม่สนว่ามันจะมาซัดผมอะไรยังไงอีกหรือว่าไปตามเกมฮะเอาจริงๆเนี่ยภาพแบบนี้คุ้นๆไหมครับเหมือนเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วระเบิดบ้านผ้าต่อไประเบิดบ้านหลักแต่ผมยังยืนยันคำเดิมครับว่าผมจะไม่ระเบิดบ้านหลักมันเดินหน้าหาบ้านเลต่อดีกว่าครับหาบ้านเล็กๆดีกว่าครับมันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับตรง N22 เนี่ยกับ M23 ดูเหมือนจะเป็นบ้านหลังเดียวกันนะฮะมันน่าจะทำบ้านหลักซึ่งผมไม่รู้ว่ามันย้ายของหรือยังแต่ผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่ย้ายครับน่าจะอยู่บ้านหลังแรกผมเลยไประเบิดมันเลย ตุ้มเบรกหายไปเลยเดี๋ยวช็อปก็แตก เปิดแล้วแหละ แล้วก็ก็แท็บไม่อยู่ ก็คอมไปแล้วนะ ผมดูตามกล่องแล้วเนี่ยมันเป็นของแบบเศษขยะมากเลยครับพวกของหลักๆไม่อยู่แล้ว หรือว่ามันจะอยู่ที่อื่น ผมไล่ระเบิดต่อ เพราะเป็นในเว็บ นี่เนี่ย ทาง เดินไปละ ได้ เพื่อขึ้นรถไฟมาเว็บ ได้ ดีเซลอีก4 ถังดีเซล25 ถังแล้วนะ ในตัวพี่มีอีก4ถังนะ ฝั่งดินไม่ได้เฮีย ข้างบนมันมีของนะมันมีกล่องนะเมื่อวานพี่เลดอะ โอเคผม
ะ ขนไปแล้วเว้ยเฮียต้องไปพึ่ง ผมไม่เจอกล่องคอมโพเนนต์หรือพวกปืนหรือกันพาวเดอร์เลยครับผมคิดว่ามันน่าจะย้ายของมาตรงบ้าน M23 เนี่ยแหละฮะผมก็ไประเบิดกันเลยทีนี้ทรงบ้านคุ้นๆครับเหมือนเป็นทรงบ้านใน YouTube เนี่ยแหละฮะผมระเบิดไปตามประตูระเบิดไปตรงกลางระเบิดไปไม่เจออะไรเลยครับเราเลยย้ายมาระเบิดตรงบิวเชื่อมแทนและนี่คือสิ่งที่เราเจอเราได้ของจากบ้านหลังนี้มาเยอะพอสมควรครับแล้วมันก็มีป้อมปืนที่มันยังไม่ได้ติดเนี่ยผมก็เลยเอาป้อมปืนมาติดบ้านผ้าก่อนเลยครับผมกลัวคิมจิมันมาระเบิดบ้านผ้าเราคืนคือแบบค้างแบบโอ้ยเอาผ้ากูคืนมาคือผมหลอนแล้วอย่างน้อยถ้ามันไม่มาเลทมีแก๊งอื่นมาเลทเนี่ยมันก็ยังยื้อให้เราได้สู้หน่อยครับถ้ามันไม่มีป้อมปืนเนี่ยมันจะได้ผ้าเราไปง่ายๆหลังจากที่ต่อป้อมปืนจนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาเหล็กมาอัพบ้านหน่อยครับพอดีบ้านเราไม่มีหินแต่เหล็กแม่งเยอะผมก็อัพแม่งไปเลยครับอย่างน้อยบ้านผ้าเราจะได้แข็งแรงใครเห็นเป็นต้องเกรงขามไม่กล้ามาเลทเสร็จแล้วผมก็มาเรียนของเพิ่มเติมครับยังเหลืออีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้เรียนอย่างเช่นเตียงผมก็เรียนเตียงมาก่อนครับผมจะได้วางเตียงเพิ่มทีนี้ผมเบื่อหิมะแล้วครับผมอยากหาบ้านหญ้าเขียวเลดบ้างผมก็เลยเดินมาดูครับแต่ผมไม่เจอบ้านฮะผมเจอปราสาทแถวลันไซแทนครับด้วยความสงสัยเนี่ยผมอยากรู้ข้างในมีอะไรก็ปีนแม่งซะเลยฮะเอาละครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ข้างในปราสาทดูภายนอกน่ากลัวมากครับกระแพงสูงยาว8 เมตรแต่พอเข้ามาภายในเลยเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถเลทได้สบายๆเลยส่วนตัวผมตอนนี้ยังไม่หนำใจครับผมต้องการสำรวจเพิ่มผมจะเข้าไปในบ้านมันเรียบร้อยครับผมโดนป้อมปืนยิงแล้วผมภาวนาให้ลุกแต่ผมไม่ลุกผมตายถัดมาผมมาสำรวจเพื่อนบ้านผมหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างดูความคืบหน้ากันหน่อยฮะแล้วผมก็ได้ยินเสียงป้อมปืนดังสงสัยมันลืมแชร์ให้เพื่อนตอนนี้ผมพกบันไดมาด้วยแล้วผมบอกว่าผมรู้ข้างในมันเป็นอย่างดีว่าบ้านมันเนี่ยไม่กี่ประตูก็ถึงห้องของแล้วเพราะว่าบ้านมันกับบ้านผมก็เหมือนกันครับผมเอาบันไดมากะจะแอบเนียนเข้าไปในบ้านมันครับถ้าป้อมปืนมันปิดแล้วผมก็ตายครับโดนป้าปืนยิงผมกลับมาเกิดบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงบ้องดังแถว R19 ดังแบบรัวมากเลยฮะผมก็เลยคิดว่าจะไปเคาน์เตอร์กันแต่ผมอยากรู้ว่าบ้านหลังไหนเป็นคนเลทเพราะว่ามันมีบ้านใหญ่แถวนั้นอยู่2 หลังเลยครับใกล้กันมากซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับแปลนบ้านมันคล้ายกันมากปลูกกันเหมือนแบบรู้จักกันเลยฮะเนี่ย แล้วเล่นฝั่งไงฟิลได้นะพี่ปิดบ้านมันด้วยเนี่ยฝั่งผมเนี่ยในบ้าน3 คนนะในบ้าน3 คน M2 อยู่ในบ้านให้แผนดูคนก็ได้นะ ผู้ผมรอตัดตบระหว่างทางขากลับมันกันจนมืดแล้วก็ยังเลทก็ไม่เสร็จสักทีหนึ่งผมรอกันนานมากฮะรอจนตะวันจะขึ้นอีกแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ออกแล้วดูไรพี่เดินมาทางบ้านเรานะ2 3 4 5 มุม ตัว เรา นะ ไม่ดีว่ะพี่5 ตัวนะ5 ตัวนะ5 ตัวนะ วิ่งเลยใช่ไหม ไม่อยู่เจอวะ เอาแล้วแผนไม่ยิงได้นะตาย2 ตัวเลยเอาลิงก์ ออกไปหมดยังออกไปหมดนึง 5 ตัวพี่ล้มป่ะ ไอ้ผมยิงไม่โดนใครเลย เฮ้ยหลังเข้าหลังตาหนึ่งแล้วตาหนึ่งแล้วตา ผมยิงไม่ใครตายเลยมี7 ตัวทั้งหมดมี7 ตัวเรมทูยิงไอ้เหี้ย ได้หนึ่งได้ มันวางกระเพงไม่ได้นะ เฮ้ยไอ้ทูอีเหี้ยเดินไป ดูแม่งมันจับ แท็กวันแคนแท็กวัน เทียบไม่ได้ยิงใครเลย ลองซ้ายพี่ทำ ไอ้หนึ่ง หน้าพี่เลยเหี้ย พี่ยิงเลย ตามหลังพี่มานะไอตัวสิมาเติม อ๋อไอ้ตี้ JST โดนกดให้พี่ทำโดนให้ผมกดให้ เฮ้ยต้องผมเรมทูตก ตายคนพี่ตกเลย มัฟตัวนึง ตรงที่ตัวหนึ่ง เมืองซัพเปอร์อ่ะบินไปได้เหี้ยบินไปแล้ว หลังไอ้เนี่ย เอ็มโฟหลัง กูตาย เฮ้ยมี กูเจนไปอีก เฮ้ยตัวที่วิ่งตัวเปล่าดิ ตาย2 ได้ 2 พี่บอม เก็บ เก็บขวาเก็บขวา ตกไป มันละเฮ้ยมีพี่บอมเป็นหัวมา ไอ้เหี้ยกระสุนผมหมดว่ะ
เอาไปปุ๊กเอาไปปุ๊กพี่ปุ๊ก ทำถอยมาทำถอยมา พี่โคไปอยู่ ยังไงพี่ถอย ผมทิ้งนิว ติงตาย พวกผมได้ของเคาน์เตอร์มาทั้งหมดเลยครับถึงจะเป็นแถวบ้านมันก็เถอะซึ่งอันจริงๆผมก็ยังไม่ทราบว่ามันออกมาจากบ้านหลังไหนเพราะมันมีอยู่2หลังแต่ผมพอจะรู้ชื่อแก๊งแล้วมันคือแก๊งแฮชแท็ก พี่ถาม ว่า พี่ถามพี่ มันขึ้นมัน ผ้าใหม่ มันภาพไหน กิน กำลั เล ง ย ยัง อะ ขึ้นเลย เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย เฮ้ยป่วนดี ทิ้ง มาเบรกมัน ทิ้งดิ ไม่เราก็ไปดิ น้องผมแจ้งว่าแก๊งกิมจิเนี่ยกำลังขึ้นบ้านผ้าใหม่กันครับเพราะว่าบ้านผ้าเก่ามันโดนพวกผมยึดไปพวกผมไม่รอช้าเลยครับต้องรีบไปซ้ำ ไอ้จุดเติมมันห่อนะระวังนะ แต่แตกมันเติมไม่ได้มันเติมไม่ได้ ไม่ เฮ้ยขวากูมีคน ได้นะใช่เหรอ มันดันยิงมันดันไอเกมัน พี่ทามไม่เห็นตรงผมที่สวย ใครไม่มีชุดบอกนะมีแค่เน้นนะ แป๊บนึงรอ มันอยู่ข้างบนพี่เฮีย ตาหนึ่ง ผมเปล่าพี่นิว พี่ทามผมตามยาผมโดนยิง ไอ้เว็บหน้าเองมีนะเว็บ อุ้ยหินเต็มเลยพี่ทาม บล็อกตายตรงไหนทำวิวยังอ่ะ หิน วิวบล็อกสอง จะตายแล้วอ่ะเฮ้ยโดนเก็บเสียงลงมาตาย เดี๋ยวพี่ถามมันโถมไปเต็มเลยพี่มันโถมไปนะ อุ้ยเราใส่ยิง ตายหนึ่งกิโลอ่ะที่จะตายอ่ะตายหนึ่งอีกตัวปะ โอ้โหยังไง ตัวเปล่า เฮ้ยมันเอาบ้องอัดพี่เฮียตายสอง ไม่ได้มาเตียง เองก เกิ ระ ด จกปิดไม่ได้เฮีย โอ้โหมันยังอยู่เต็มเลยว่ะตรงเนี้ยไอ้เฮียโอ้โห1 2 3 4 5 6ตรงนี้6ตัวผมไม่รู้ว่าพวกเราไปพลาดที่ท่าไหนครับแตกพ่ายกันหมดเลยแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้บ้านหลักมันด้วยแหละฮะตอนนี้งานงอกนะครับเพราะว่าที่บ้าน HQM เราเนี่ยมันยังมีแร่เหลืออยู่ วอลเลตว่ะ เฮ้ยเสริม มีบ้องนะพี่บ้องนะ ดูเหมือนว่าบ้าน HQM เราจะโดนเลทครับผมเลยรีบหอบเข้าของทุกอย่างเลยเตรียมหนี วิ่งได้นะพี่ทาม วิ่งแล้ว เฮ้ยตุ๊ก ผมบอกให้ทุกคนอพยพถอยออกจากที่ขุดเหล็กไฮเลยครับเพราะดูท่าทางมันก็น่าจะถอนทิ้งเหมือนกันเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย เดี๋ยวหลบดีให้ดิมันแลนดิ้งก่อน ไปดิครับ ผมแล้ว ไป เฮ้ยแต่ผมว่าแม่งแม่นอยู่นะไอ้เหี้ยแม่งซีพีแบบผมแบบแปะนักเรียนซีพีแม่งยิงผม ไอตัวบนหอคอยใช่ปะยิง แม่งยิงหัวผมแบบแปะไอ้เหี้ยซีพีแม่งอะ ฮัลโหลเฟลลี่ผมเดินมาบ้านมันแล้วก็มาถามมันนะครับอยากรู้ว่าเมื่อกี้มันออกกันกี่คนผมรู้สึกว่าพวกมันก็คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Oh so many how many What doing? Hey, come on, don't say how many, bro. We know how many you have. You outnumber us 2 to 1. Don't pretend like this is a lot of players in your world. นี่มันไม่มีคำด่าเลยแต่มันรู้สึกเจ็บๆวะหรือว่ามันจะโกรธที่เราไปทำบ้านมันหรือว่ามันโกรธที่เราไประเบิดบ้านผ้ามันหลังจากนั้นเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งผมก็มาบ้านมันใหม่ครับและดูเหมือนว่ามีคนแปะบันไดไว้
ทีแรกผมว่าผมจะนั่งฮอกลับครับแต่คิดไปคิดมาเนี่ยถ้าผมมาใหม่เนี่ยแล้วผมได้รถใหญ่ผมนั่งฮอกลับไปดีกว่ารถนี้ผมเลยเดินกลับดีกว่าฮะผมฟาร์มรอเพื่อนๆครับตอนนี้เพื่อนเราไปไฟท์แถวรถไฟกันอยู่บ้านเรากำลังต้องการน้ำมันหลังจากที่ได้ตีมาแล้วผมก็ไปเดินโลมกันต่อ มีโดนเห็นในบ้านอะเพื่อนมันเก็บ ก็ลาบีโดนได้ถึง มันมีกี่ทีวะ เห็นพี่มี1ตัวนะพี่ พวกกิมจิถอยแล้ว มันต่อยบ้านมันต่อยบ้าน นี่มันบ้านตายแล้ว ยาวนะครับ ตายแล้วไม่เก็บปืนได้เวลาที่เราจะต้องไปหาบ้านเลทกันแล้วครับทีนี้ผมว่าผมจะไปเลทหลังตรงร้านไซครับที่ผมเคยไปปีนหลังนี้แหละฮะผมว่าลูกบ้องเราพอฮะน่าลงทุนมากน่าจะได้ของเยอะด้วยตอนฐานเลยยิงฐานมันอยู่ในบ้านนี่อยู่หน้าพี่เนี่ยเจมพี่แปะโฟนะเจมอย่าเดินมานะไอ้หนึ่งมันมาตายสวยอย่าเพิ่งขึ้นไปนะไอตัวนี้มองหายตายอีกพี่กลุ่มฉันยิงแล้วขึ้นมาหน่อยอย่ายิงผมอยู่ข้างบนเฮ้ยตายชุดเต็มตายน้องเปิดตู้ตายและนี่ก็คือของที่เราได้จากบ้านลันไซมาครับต้องบอกว่ารวยมากๆเพราะบ้านหลังนี้เนี่ยขยันและแอคทีฟสุดๆเลยนะครับเพราะว่ามีบ้านผ้าด้วยขนาดบ้านอยู่กลางแมปเนี่ยยังลากที่ส่งของเนี่ยจากบ้านผ้าริมทานมากลางแมปของมันก็เลยเยอะสุดๆผมก็ใช้เวลาขนของกันพอสมควรครับนานมากๆเลยกลับมาสู่ที่บ้านครับตอนนั้นผมกำลัง AFK อยู่นี่แหละฮะแล้วผมก็ไม่ได้อัดคลิปด้วยจู่ๆมีเสียงบ้องดังมาครับมีคนเอาบ้องไฮมายิงฮอใหญ่เราหลังจากที่ฮอใหญ่เราแตกเนี่ยมันก็มีคนพิมพ์มาครับว่า-1,250-1,250เนี่ยมันหมายถึงว่าราคาฮอใหญ่นะฮะไอคนที่ยิงนี่ก็เป็นแก๊งไอกิมจินี่แหละโอ้เตียงโตอุตส่าห์วางกำลังวางมาอีก
ผมฆ่าตัวตายแล้วก็จะไปเกิดแถวบ้านมันดูครับจะไปเช็คว่าเป็นพวกมันจริงหรือเปล่าแต่ดูจากชื่อแล้วเนี่ยผมก็จำได้แล้วครับว่าเป็นพวกมันแต่ผมอยากรู้ว่ามันยังมีฮอเล็กอยู่ไหมเพราะผมจะมายิงฮอเล็กบ้านมันคืนมั่งผมก็นั่งมองมันอยู่สักพักหนึ่งครับแล้วผมก็โดนยิงตายผมกลับมาเกิดบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงบ้องดัง ไก่บ้านพี่ทามมันกิบจีเลดอยู่อะช่วยมาหน่อยพี่ ถือว่าเป็นทามมิ่งที่ดีเลยครับผมจะไปเคาน์เตอร์มันไอ้แก๊งคิมจิมันไปเลดบ้านตรง J21 ครับผมเห็นไอ้แก๊ง J21 มันอยู่นานแล้วครับแต่ผมไม่ได้ไปเลดมันนั่นก็เพราะว่าผมมองมันเบื่อไม้ฮะไม้กั้นหมาอะไรประมาณนั้นครับเพราะฝั่งตรงข้ามมันมีแก๊งมหาอำนาจจีนอยู่ตาย หัวแตก โอ้ย อีก ตายพี่ต่องตาย พี่อะ ปิ้ง แต่ บอล กี้นี่ ไหน ผม บ้า แม่ ง ง เอาปะ ยิงเสยขึ้นในตัวยิงบน โดน สไนได้เลยอะ โดน ตาย เก็บดิใครจะป่าไปเก็บดิ ตาบ้านออกอีกสอง เพื่อไอ้เหี้ยบนหัว อุ้ย มันจะมาเติมมาซัดเราดิหน้าพี่สอง เฮ้ย2 ตัว 2เอ้ยหน้าตัวหนึ่งตัวมองนะพี่ต๋องไอ้พี่เฮ้ยสวยพี่ ศพอยู่ไหน อุ้ยตายเหี้ยตาย ตายพี่โรตาย เฮ้ยมันจะดันมาแล้วมันจะต้องไปทางนู้นไอ้บลูตามมา ถอยทางเงี้ยถอยแล้วไอ้แคทอะนี่ขี้เกียจในบ้านจอดยากไง เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ พี่ฮะ ติดอะ จ้าผมบอกได้ ไอ้เหี้ยต๋องเดินออกมาต๋องไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตรงบ้านไอ้แคทเลยคุยเถอะไอ้ไม้ต๋องออกไอ้ไม้ต๋อง เลย พี่ต๋องฆ่าตัวตายพี่ เฮ้ยไอ้ต๋องฆ่าตัวตายทุกๆเลยต๋องเร็วฆ่าตัวตาย เหี้ย แดงแถบเล่นกองกูอะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้น เยอะเยอะ บลูเข้ามาเป็นกับโลไอ้เหี้ย พี่ทามวิ่งหนีไปวิ่งหนี มาตะมกกระเด็นดิ ไอ้เหี้ยปับจีไงไม่เคยเล่นหรอ โอเค มีข้าวบงไอ้เหี้ย เฮียมันชนอะไรวะเฮียอยู่กึกเลยอะอะไรอะ พี่โร มันให้คนขับฮอไปส่งเหมือนฟาร์มไม่เฮีย เวลายิ่งเราเล่นไปนานๆครับสิ่งที่ขายไม่ได้เลยคือน้ำมันฮะแล้วน้ำมันเนี่ยเราสามารถไปหาได้ที่ power pan ครับและ power pan มันก็อยู่ใกล้บ้านผมก็จริงฮะแต่มันมีบ้านไอ้แคทอยู่นะครับแก๊งมหาอำนาจจีนเวลาไปทีไรผมเหนื่อยตลอดเลยต้องพกสโมกไปต้องเอายาไปคือมันมีหอคอยยิงสไนแล้วก็มีบ้านหลักมันอีกกว่าจะได้น้ำมันมาแต่ละนิดเนี่ยผมบอกเลยลำบากสุดๆหลังจากที่เรารวบรวมบ้องแล้วก็เรียกทุกคนมารวมกันได้แล้วครับก็จะไปเลดบ้านกันเราจะไปเลดบ้านแถวฮาร์เบอร์ครับบ้านหลังเนี่ยมันเอาซัฟเฟอร์เพื่อนเราไปแล้วผมคิดว่าบ้านแถวฮาร์เบอร์เนี่ยมันน่าจะมีน้ำมันเยอะฮะบวกกับผมมาเช็คก่อนหน้านี้แล้วว่าบ้านมันมีAK ด้วยน่าจะพอมีของอยู่แหละยิงเลยบอลเปิดเลยแล้วไหมยิงยิงกระแพงก่อนตอนฐานนะผมรวบรวมของที่ตกตามพื้นแล้วก็เอามาไว้ในบ้านเราทั้งหมดเลยต้องบอกว่าเราเสียบ้องไปเยอะมากนะครับตอนแรกเราเอามาไม่พอแล้วก็ไปเอามาเพิ่มแต่ดูของที่เราได้สิครับมันช่างคุ้มอะไรขนาดนี้บ้านหลังนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยครับรวยคอมโพเนนต์มากก็ดูเหมือนว่ามันจะไปฟาร์มอันเดอร์วอเตอร์กันมาไปนี่เยอะสุดๆเลยสปริงนี่เป็นตับถือว่าอิ่มสุดๆผมเอาของที่ได้มายัดกล่องม้วนแล้วผมก็ไปนอนฮะชุดที่ผมนอนเนี่ยผมก็เปิดคอมแล้วก็อัดวิดีโอไว้ด้วยครับเผื่อจะมีการเลทกันเกิดขึ้นเวลาก็ได้ล่วงเลยไปครับเข้าสู่วันที่4แล้วตามหลักที่ผมเล่นมาเนี่ยครับวันที่4เนี่ยจะเป็นวันที่ต้องมีบิ๊กเลทกันสักหลังหนึ่งแหละแต่ถ้าผมจะไปเลทไอคิมจินี่ก็คิดหนักอยู่ครับบิวเชื่อมแม่งเป็นเหล็กไฮด้วยส่วนบ้านไอแคทนี่แม่งนึกว่ารันไซส์2ครับสูงไปไหนก็ไม่รู้ส่วนบ้านแฝดที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็ยังไม่มีใครระเบิดกันเลยครับผมตื่นตอนตี 5:17 นาทีครับตอนนั้นผมก็คิดว่าผมจะไปหาน้ำมันเพิ่มอีกเนี่ยแหละตอนนั้นผมคิดได้ว่าผมจะไปเลดบ้านเล็กๆน้อยๆแถวฮาร์เบอร์โซนหญ้าเขียวครับเอากระสุนดำไปเดทอุ้ยนี่น้ำมันดำ200อยู่นะน้ำมันดำ260อุ้ย
อุ้ยนี่อู้น้ำมันนี่600น้ำมันนี่600น้ำมันเผาแล้วน้ำมันเผาแล้วหลังจากที่เราได้น้ำมันมาพอสมควรผมก็เอามาคราฟลูกบ้องต่อครับการที่เราจะทำลูกบ้องเนี่ยเปลืองโลเกตมากครับแล้วโลเกตเนี่ยเอาไปใช้ทำยาอีกผมบอกเลยว่าแป๊บหมดแป๊บหมดทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเราจะระเบิดหอคอยบ้านไอ้แคทกันครับมหาอำนาจจีนเนี่ยแล้วผมจะปั่นน้ำมันยาวๆเลยผมก็รอเพื่อนออนก่อนครับพอเพื่อนมาประมาณสัก 7-8 คนผมก็เริ่มภารกิจทันทีพอผมระเบิดหอคอยมันเสร็จเนี่ยผมว่าผมจะทำหอคอยแทนครับจุดประสงค์ของหอคอยนี้นะครับเพื่อเอาไปโคฟที่ขุดน้ำมันกับเอาไว้ยิงไอ้แคทที่แม่งอยู่บนบ้านเนี่ยแหละฮะหลังจากที่ผมได้น้ำมันพอสมควรภารกิจต่อไปของผมเนี่ยผมต้องการเหล็กไฮครับเพราะว่ายิ่งเล่นไปนานๆเหล็กไฮไม่พอใช้แน่นอนฮะจะไปขุดแถวไอ้บ้านกิมจิก็กระไรอยู่ครับมันมีป้อมปืนผมก็เลยเอาถังดำที่ได้จาก power plant มาเนี่ยไปปั่นที่แจนฮะระหว่างที่ผมกำลังบินมาเนี่ยน้องผมบอกว่าแชทโลกเดือดมากครับเพราะว่าแก๊งกิมจิกำลังด่ากับแก๊งคนไทยเพื่อนเราอยู่ไอ้ที่พิมพ์อยู่ในแชทโลกเนี่ยครับแก๊งไอ้กิมจิหมดเลยไม่รู้ใครไปทำอะไรมันเดือดครับมันด่าว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่3แล้วผมก็นั่งเสือกอยู่เงียบๆครับสักพักผมเห็นมีไอ้แคทด้วยฮะไอ้แคทมันก็ด่าเราด้วยครับไทยแลนด์บังกี้ทั้งที่จีนกับไทยนี่มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกวายดูไทยไลท์ทูเชงมันบอกว่าทำไมยายต้องเปลี่ยนแปลงเพศเหรอทีนี้ผมจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วครับแม่งด่าประเทศเราแม่งเหยียดอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งคนที่ด่าเราเนี่ยตอนแรกก็เป็นแก๊งไอ้กิมจิตอนนี้แก๊งไอ้แคทด่าเราครับผมจำได้เลยเพราะว่าผมเคยไปไฟท์กับพวกมันอยู่แถวบ้านมันเลยเนี่ยแหละฮะไอ้คนที่ชื่อก๊อตเนี่ยก็คือแก๊งไอ้แมวถึงมันจะไม่ได้ด่าแคนเรานะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมสะดุ้งยังไงไม่รู้ครับนี่แหละฮะไอ้ก๊อตแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีคนชกเราแล้วไอ้กิมจิมันบอกว่าแก๊งเอจีกับแมงโก้นี่แม่งเป็นแก๊งที่น่าเบื่อสุดๆเลยโคตรน่าเบื่อผมก็งงว่าผมไปทำอะไรให้มันวะแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ตอบโต้อะไรมันนะครับเพราะผมขี้เกียจคุยกับมันทำไมตีโฟดังแถวบ้านมันอ่ะผมคิดว่าไอ้บ้านไอ้กิมจิโดนเลทครับแต่ที่ไหนได้ไอ้อีลิกเนี่ยเด็กในทีมเรามันเอาตีโฟไปแปะฮะตอนนั้นผมตกใจแล้วผมก็งงว่ามันเอาไปแปะทำไมอะไรมันพิมพ์รัวๆเลยมันพิมพ์รัวๆเลยแปลว่าอะไรไอ้เหี้ยไอ้ลิกไประเบิดมันเม็ดเดียวมันซัดรัวๆเลยผมต้องบอกกันว่าไอ้อีลิกเนี่ยมันมึนฮะถ้าใครเคยจำได้ว่ามันเคยเล่นกับผมมันจะเป็นอย่างนี้แหละเบอร์ทีนี้จากที่มันเย็บเบาๆตอนนี้มันฮุกหมัดตรงมาที่แคนเราเลยครับไอ้อีลิกเนี่ยมันคือไอ้โกลี่เนี่ยแหละผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเอาซีโฟไปแปะทำไมไอ้คิมจิมันเลยด่าเราครับบอกว่าคนมึงก็เยอะนะแต่ทำไมมึงใช้วิธีสะทุนหมาแบบนี้วะและอีลิกมันก็บอกไปว่ามึงพูดอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเกมเลยแต่กูเล่นลัดวะมึงนั่นแหละเริ่มก่อนไอ้อ้วนเอ้ยผมจะบอกให้การด่าตอนนี้มันไม่ใช่เป็นการด่าออกไปลอยๆครับแต่มันเป็นการด่าที่กำลังแพร่กระจายและทุกคนรับรู้ด้วยกันหมดและทำให้เกิดอารมณ์ร่วมตอนนี้อารมณ์ของไอ้แก๊งคิมจินะฮะเหมือนลูกโป่งลูกหนึ่งที่มีอากาศอยู่ข้างในเต็มไปหมดลูกใหญ่มากและอีลิกเนี่ยเอาซีโฟลูกหนึ่งที่เปรียบเสมือนเข็มไปจิ้มฮะแล้วลูกโป่งลูกนั้นก็แตกขึ้นมาฮะการด่ามันก็เป็นเหมือนการระบายเลยครับอย่างที่มันบอกมาตอนนี้คือมันบอกว่ามันจะทำให้เราร้องไห้24 ชั่วโมงเลยการที่มันเนี่ยจะสร้างหอคอย4 ทิศเลยโอ้โหน่ากลัวสุดๆเพื่อนมันอีกคนนึงบอกว่าเตรียมพบกับความสนุกได้เลยนะครับคุณจะได้นั่งอยู่ในบ้านตลอดจนจบไว้ผมงงมากเลยครับ C4 เม็ดเดียวหรือว่าจะเป็นเพราะว่าที่เราไปเลดบ้านผ้ามันหรือเราไปก๊อปบ้านมันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่เราแน่ใจได้เลยแน่นอนก็คือว่าบ้านเราโดนวางบอมแล้วล่ะครับแลนด์ไมน์เต็มบ้านเลยตอนนี้มันน่าจะโกรธจริงเหี้ยหลายก้อนนะเนี่ยเหี้ยนี่ถ้าให้เดาเนี่ยมันคงยืนดูพวกผมโดนระเบิดอยู่แน่ๆแต่น่าเสียดายที่ระเบิดมันเนี่ยทำให้ผมไม่ได้เลยครับเพราะผมเอาตัวเปล่ามาเหยียบหมดเลยผมกลับสนุกไปซะด้วยซ้ำฮะไม่ได้โกรธหรือว่าไม่ได้หัวร้อนเลยผมวงไว้ว่าทุกคนระวังระเบิดนะบ้านเรากลายเป็นสงครามเวียดนามทันทีเหตุการณ์มันต่อมาฮะมีบ้านงอกขึ้นมา1 หลังครับแถว HQM เลยครับบริเวณบ้านผ้ามันนี่แหละฮะตอนนั้นผมหลับอยู่ครับอันนี้เป็น POV จากน้องบูโรซึ่งถ้าใครได้ติดตามซีรีส์ตั้งแต่ EP ที่แล้วเนี่ยทุกคนจะพอรู้ว่าเรื่องราวนี้เกี่ยวข้องยังไงบ้านที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับเป็นแก๊ง BT เนี่ยศพมันนอนซ้ายมือเห็นไหมซ้ายมือเนี่ยอะไรเงี้ยนอนอยู่ตรงหมีพี่ ใครอยู่เนี่ยไอ้ปักไอ้นี่
ยักษ์ที่ไหนอะไรวะ ไปยิงเฮบีทีกันไปไม่รู้นะ เฮ้ยแร่แร่ เก็บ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  แร่กับหินเต็ม เฮ้ย ตัว รวยมากเลยดูดิอุ้ย เก็บเงินเดียวนี้ รวยไม่รวยมีพวกแกหิน ให้กิโล นี่จึงเป็นข้อสงสัยว่าทำไมมีแก๊ง BT มาอยู่แถวบ้านกิมจิแถมยังเดินเข้าที่ขุดเหล็กไฮโดยที่ไม่โดนป้อมปืนเลยเอาจริงๆเนี่ยผมว่าแก๊ง BT กับกิมจิน่าจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ห่างๆฮะเลือดจะเป็นเพราะว่าคนรู้จักของฟาร์เมอร์แจ็คที่พามาเล่นอันนี้ผมก็มีอาจทราบได้สิ่งที่ผมทำได้อย่างเดียวตอนนี้ก็คืออัพบ้านเป็นเหล็กไฮฮะถึงแม้ว่ามันจะเคยบอกว่ามันจะไม่เลทผมก็ตามเถอะแต่ตอนนี้ผมก็วันๆแล้วเฮ้ยไอ้สัตว์เห็นแล้วแท้ๆผมบอกทุกคนว่าให้เตรียมกันบ้านไว้ด้วยละกัน เราไม่รู้ว่ามันจะมาโจมตีเราหรือเปล่า ช่วงนั้นผมต้องบอกเลยว่าเป็นแพนิคเลยฮะเพราะผมไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนเลยฮะฟาร์มอยู่แถวบ้านเสียบ้องไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยสองบ้องกันอ่ะมาแท็กวันโดนเหรอ ไม่เลดอยู่ตรงหน้าผาเองบ้านเล็กบ้านเล็ก ไม่เขาเติม บ้านหอ power เปล่าบ้านหอ power เปล่า โอเคเสียไปนั่งกินแม่ง บ้านเล็กยิงไงดูไลฟ์ผมดิ ไปดิไปดิ พี่เคยพาไปแล้วงานแบบเนี้ย 4 คนหน้าไอ้เหี้ยมาดิ ไปดิไป แล้วพี่เคยพาไปแล้วพี่ต๋องงานแบบเนี้ย แค่เลดเหรอ พี่ต๋องพี่โดยที่นี่ค่านะ เฮ้ยตั้งบอลไม่ได้แล้วฮัลโหลเติมไว้ก่อน มันเหลือน้อยอ่ะมันเตียงมันวิ่งไกลได้พี่ยิง น่าอาจจะเต็มเซตมานะเฮ้ยน่าตัวนึงมันไปกำลัง อีกก่อน อะไรเว้ยอะไรเว้ย เดินหน้าเลย ตายเต็มเลยเต็มประตูเลย ตายหนึ่งสวย ดักเกิดดักเติมดักเติม ไปหลังเข้า ตาย เฮ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวช่วย ตายชุบให้ แก๊งที่มาเลดนี่เป็นแก๊งไอแคทฮะ มันด่าพี่ฟุกอ่ะ เอาบอลเก็บยังศพข้างบนเนี่ยโอเค ต้องเอาศพปะ อ๋อไม่มีปืนนะพี่ไม่มีปืน นี่ปืน นอนี่เล่ เย่บันให้อยู่นะ เอาไปได้บ้างอู้เหี้ย ทำบ้านก่อนเลยทำบ้านก่อนปิดบ้าน ซื้อบ้านก่อนเนาะ มันเล่นอย่างเยอะเลยพี่ ทำ27ถังนี่สัตว์ ซิวก่อน น้ำมันดำ400พี่ พี่วางพี่ยังตีในบ้านนะเขียน111 พอเห็นแล้วเห็นใกล้แล้ว ว่าป๋องวิ่งหนีแล้ว ก็เหล็กตัวนึงพี่สองตัวน่าจะเห็นละล่าสุดอ่ะ คนของกลับเลยก็ได้นะเพราะว่าต้องซิวอ่ะ ถึงไม่ได้ไม่มีไม้เลย เฮ้ยใกล้ ตายเหรอ ไม่ตายมันตาย เด็กที่คำสั่นแล้วไม่ต้องเก็บไปเลยนะ เอายาพี่เก็บเอายาข้างล่างไม่ทำเราข้างล่าง อยู่ข้างล่าง วางเองไม่ได้ พี่เล่นทางนั้นกันเลยนะเดี๋ยวผมเล่นทางนี้คุมกับเพื่อนเอง ตอนนี้ทำอะไรไปก็เสียวหลังหมดเลยฮะผมว่าผมไม่ได้ยินเสียงบ้องคนเดียวแน่ๆฮะผมคิดว่าไอ้กิมจิมันก็น่าได้ยินเหมือนกันฮะผมกลัวมันจะมาเคาน์เตอร์ผมอีกทีหนึ่งแล้วมันก็มาจริงๆครับ พวกไหนเนี่ย เก็บ 1 2 3เนี่ยแหละครับไอ้กิมจิแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับก่อนที่ช่วงยิงฮอเนี่ยครับผมกำลังซัดกับไอ้แก๊งไอ้แคทอยู่ผมจะบอกว่าแก๊งไอ้แคทเนี่ยมันน่าจะได้ยินเสียงแลนด์ไมล์ผมดังบ่อยๆแถวบ้านครับมันก็เอามาวางเพิ่มครับทีเนี้ยบ้านผมแม่งมีแลนด์ไมล์ไอ้กิมจิแลนด์ไมล์ไอ้แคทหลังจากนั้นมาก็ชกกันอยู่ตลอดฮะไอ้แคทมันบอกผมว่าแก๊งพวกผมแม่งไม่เคยออกจากบ้านเกิน8 คนเลยว่ะฉันเห็นในดวงตาของแกเนี่ยมีแต่ความกลัวกับความพ่ายแพ้ใช่ไหมแล้วผมไม่เข้าใจว่าแก๊งL23มันแปลว่าอะไรเนี่ยชีเมล อ๋อไอ้นี่ไงอะไรไงกระเทยหญิงรุ่นไหนและทีนี้ที่คนอาจคิดว่าผมเนี่ยหาเรื่องพวกมันก่อนผมจะบอกว่าผมไม่เคยชวนตีไอ้แมวจีนี่เลยฮะแค่ไอ้กิมจิเนี่ยผมก็ปวดหัวอยู่แล้วครับแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยคือผมไม่มีฟุตเทจเนี่ยแหละฮะพวกมันมาระเบิดฮอเล็กผม2 รอบแล้วมันก็ลบไป1,500พวกผมด่ากับมันเนี่ยตั้งแต่มืดจนเช้าด่ากันไปด่ากันมาจนผมเนี่ยขี้เกียจแล้วผมก็เลยไปเดินโลมเล่นฮะระหว่างนั้นเนี่ยครับมันมีคนมาใส่นัวผมอีกแล้วนั่นก็คือเจ้าชายรัฐของเรานี่เองกิมจิ
เย้เย้ที่กินปีเข้ามาเองเลยว่ะ เย็ด เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใครปาเปิดบ้านเราอ่ะ ปาระเบิดอะไรวะเฮ้ยโดนเก็บเสียงว่ะเฮ้ย ตาย เฮ้ยใครปลาอะไรขนาดนั้นน่ะ โดนเก็บจีฮัลโหลโดนเก็บเสียง กินจีเขาปลาเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย เอา เฮ้ย เล ปลาย รัวเกิน ไอแผนมาแคนเลยแผน เฮียแค่เราไม่ได้ที่เราไปปลาเฮีย แคนเราแคนเราแผน ปาระบบวงจรเราเปล่าวะ ใช่น่าจะใช่ เฮีย ไปยิงกันดิใครอยู่บ้าง เอ้าลบ210 อ๋อมันปลาฮอใหญ่ใช่ปะ ใช่พอจะจอดข้างนอกคอมเพลนี่ ไม่ได้เปิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหอใหญ่ไม่เป็นไรหอใหญ่มันอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไรมันอยากเล่นอย่างนี้ใช่ปะเดี๋ยวเล่นให้เลยคืนนี้ยาวๆเกรียนๆเนี่ยชอบเลย ผมบอกน้องไปว่าพิมพ์แค่โอเคก็พอครับถือว่ามันเริ่มเปิดศึกสงครามประสาทกับพวกผมแล้วมันเอาไว้วันมาปาฮอใหญ่ผมแตกแล้วผมส่งยิ้มจริงใจไป1 ทีตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรครับผมไม่รู้ว่ามันโดนอะไรบ้างครับเพราะตัวผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับอาจจะมีเด็กในทีมผมไปทำซึ่งมีแค่ผมรู้อย่างเดียวนั่นก็คือไออีลิกแต่คือผมบอกขอโทษมาไปแล้วนะครับว่าไอเด็กคนเนี้ยเนี่ยมันเพิ่งกลับมาเล่น แต่มันก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ผมเหมือนจะรู้สาเหตุแล้วนะฮะมันบอกว่ามึงแม่งขโมยบ้านที่เราออกแบบมาขโมยทุกอย่างที่เราทำพูดจามาหมาไม่หยุดตอนนี้ดูเหมือนว่าไอคิมจิมันจะโกรธจริงๆนั่นแหละครับเป็นฟืนเป็นไฟเลย เอ้ยพิมพ์บอกนี้ค่าโกรธก็มาเรียกแค่นั้นแหละเนี่ยเดี๋ยวงองเง ทาวเวอร์บิวทาวเวอร์ ระหว่างที่ผมเดินลงไปเดี๋ยวก็นั่งอ่านมันแชทไปฮะมันบอกว่าพวกมึงแม่งคนก็เยอะสร้างหอก็เยอะที่พวกมึงสร้างหอคอยเพราะพวกมึงเนี่ยไม่กล้าสู้แบบแฟร์ๆไงอ๋อสงสัยจะเป็นหอข้างหน้านี่เลยครับที่ผมกำลังส่องไปเนี่ยหอคอยคุมักติกแต่เดี๋ยวก่อนนะครับไอ้เฮียไม่ใช่หอกูผมได้ถามมันไปเลยว่าไหนหอกูอยู่ไหนมึงช่วยบอกกูที What the fuck you build tower over HPM What the fuck your build ปั๊มแจ็คด้วยปั๊มไอ้นั่น ไอ้แต่มันห้ามสร้างหรอวะพี่ สิ่งที่มันพูดว่ามาทั้งหมดเนี่ยคือมันเป็นคนทำหมดเลยครับและสิ่งที่มันคิดอยู่เนี่ยผมจะบอกว่ามันหลอนมันบอกว่าผมเนี่ยไปทำหอคอย HQM ผมจะบอกว่ามึงฟังกูนะอันนี้คือหอที่ผมเอาไว้ปั่น HQM ส่วนข้างบนนั่นคือหอมันฮะที่มันเอาไว้ทำบ้านโคบและข้างหลังก็คือบ้านหลักมันคือมันใช้ผมทำบ้านกระต๊อบเก็บของหรือไงวะและอีกอย่างหนึ่งที่มันคิดว่าน่าจะเป็นหอผมนั่นก็คือหอที่ผมเอาไปปั่นที่ power นะฮะที่ผมไประเบิดหอไอแคทนี่แหละฮะแล้วผมสร้างใหม่จุดประสงค์ที่ผมสร้างก็เอาไว้โคบตอนไปปั่นน้ำมันนี่แหละฮะไม่ได้เอาไว้ยิงคนเหมือนตอนนี้ความโกรธทุกอย่างที่สะสมมาตั้งแต่ไว้ที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่เคยพูดกำลังถูกถ่ายทอดผ่านตัวหนังสือครับอย่างเช่นคนในทีมมันบอกมาว่ามึงเลดบ้านกูตอนที่กูไม่อยู่บ้านเพื่ออะไรบอกทำไมมึงต้องเลดตอนกูไม่อยู่บ้านมึงเลทกูก่อนไหมรอบที่แล้วตอนกูไม่อยู่บ้านกูไปเลทที่อื่นมึงมาเลทกูก่อนเงียบเลยดูดิไม่พิมพ์แล้วไอ้ เฮียผมพูดแล้ว ไอ้เชี่ยอย่าปัญญาอ่อนนี่ไอ้เฮียหัวร้อนแล้วมันจะปิดใจแล้ว เรื่องของมึง เฮ้ยอะไรกันเดี๋ยวแล้ว อะไรอะพิมพ์อะไรอะตามกันเข้าขังก่อนในประเทศไทยถึงกับในประเทศโลกที่3โอ้ พิมพ์ไปดิเพิ่งรู้เหรอรู้ แล้ว นาน เจ็บ แล้ว กดเลยหรอวะไอ้เหี้ยต่างประเทศเรา ถามวันนี้เพิ่งรู้เหรอรู้นานแล้ว ไอ้ยี่ปาแล้วเมื่อในวันแล้วก็ปรากฏกูงงไอ้เฮีย โหดที่เราเป็นก๊อกบ้านมัน ร้องดูดร้องหนีร้อง น้องนู่นนี่ทำทาวเวอร์ทำนี่เดี๋ยวก่อนบอกกูทำทาวเวอร์ HM เดี๋ยวก่อนข้างหลังนั่นมึงหอมึงใช่ไหม กำลังหอมึงนะ ข้างหลังหอมึงใช่ไหมที่กูเพิ่งระเบิดไปอ่ะไอ้เหี้ยอยากเข้าไปในการโหนกระแสว่ะไอ้เหี้ย ไปเอาไว้คุยกับไป ผมปิดแชทแล้วผมก็มารันไซด์เลยครับมาระเบิดรถถังดีกว่าแต่หลังจากนั้นไม่นานฮะดิสคอร์ดผมก็ดังมันทักมาคุยกับผมเนี่ยแหละแล้วผมก็คุยกับมันด้วยเหตุผลฮะแล้วบอกมันว่าใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งซีเรียสมากครับตอนนี้มันจริงจังเกินไปครับแล้วผมก็อธิบายเหตุผลต่างๆไปว่าที่ผมทำบ้านหรือทำอะไรมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นคอนเทนต์หลังจากนั้นมันก็เหมือนไปนั่งคิดแล้วมันก็นึกขึ้นได้ครับว่าทีมของมันจริงจังเกินไป ตายที่ทำไมกูยิงแล้วมันรีโหลดไว้เฮ้ย ยิงไงสปริงตายแล้ว ที่พี่กดยิงปุ๊บมันรีโหลดเลยอะตอนนี้เกมผมอะไรไม่รู้ผมกดยิงแล้วแม่งเป็นรีโหลดรู้สึกว่าผมจะตั้งค่าเซตติ้งปุ่มปิงเป็นตัว R แล้วมันเหมือนจะมีปัญหาผมก็เลยออกเกมเข้าใหม่เอ้าพี่ตายเฮียมันรู้ได้ไงอะพี่แอบอยู่ไหนเนี่ยเราแตกพ่ายกันหมดเลยฮะแต่เรารู้ว่าบ้านที่มาตบเซตเรามันคือบ้านตรงหน้าผมนี่แหละฮะบ้านลันไซแก๊งไอสปริงเหตุการณ์ต่อมาเราเห็นฮอบินมาทางลันไซครับแล้วก็ไปเข้าบ้านแท็กตอนแรกคิดว่าบ้านเราน่าจะโดนเลท เฮ้ย ไม่โหลดเลย เฮ้ยมาทางเรา เต็มลำปะ รู้ให้เลยเฮ้ยไม่เห็นคนน่ะ
ทีนี้เรารู้มาว่าบ้านโอ21เนี่ยเหมือนมันจะไปขนของบ้านตรง L15 ฮะบ้าน L15 น่าจะเลิกเล่นแล้วก็ให้ของบ้านแก๊งแฮชแท็กไปทีนี้เรารู้อย่างนี้เราก็รอคาร์บอมมาเลยสิครับ ขอให้ฮอมแตก โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย เอาไอ้นี่ห้าวยิงเอเซเล่น เรื่องอะไรกับมึงมาเนี่ย ขอให้ฮอมแตก โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย ขอให้ฮอมแตกนั่นแหละ รู้ทำนี่ โอ้ยไป โอ้แม่น ที่นี่กระสุนเต็มตัวเลยที่นี่กระสุนเต็มตัวเลย โอ้ไม่ต้องห่วงครับขอมาแน่นเป็นล่างขอมาแน่นเป็นล่างเลย เอ็มทูเอ็มทูเอ็มทู โอ้โหชุดนักติกเต็มเลยเฮีย รวยๆกันเลย แม่นปะพี่แม่นไหม ยอดเนาะยอดแอดกดแบกแอดกดแบกอยู่ๆก็รวยเฉยเลยครับเราเสียแค่ฮอเล็กลำเดียวแล้วได้ของมันหมดเลยฮะแต่น่าเสียดายที่ว่าล็อตแรกน่าจะเป็นพวกกันพาวพวกระเบิดหรือ AK นี่แหละครับแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ยังได้ภารกิจต่อไปเราจะไปเรดบ้านที่มันเอาเซตผมไปตอนที่ผมหลุดมันคือไอ้แก๊งสปริงนี่แหละครับแต่พอดีว่าตอนที่ผมมาเรดเนี่ยฮะไฟล์วิดีโอมันมีปัญหาไม่มีเสียงครับแต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้หรอกครับประเด็นสำคัญคือมีคนมาเคาน์เตอร์ครับไอ้คิมจิไปเคาน์เตอร์เรดเรา เต็มเลย เขา นี่แหละครับกิมจิที่ผมต้องการกิมจิคนเดิมกลับมาแล้ว โคตรเยอะไอ้สัตว์ ขับรถหนีเลย ดูเลยขึ้นเลยเอาของอีกค่าด่วน มันไหวนะเว้ยเก็บของมัน รีบหนี เดี๋ยวขึ้นมาดิ ขึ้นรถดิ ฮัลโหล ในบ้านยังไม่ได้เอาไปเลย ต้องถอยมันเยอะมากอย่าไปใช้ ผมจะไม่ให้เหมือนเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเลยครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมเสียของกลับบ้านมันหมดเลยฮะมันมาเคาน์เตอร์เรทพวกผม ไหว รอบนี้ผมขนของกลับบ้านติดไม้ติดมือไปหน่อยครับอย่างน้อยถ้าเราเสียเนี่ยจะได้เสียไม่เยอะนี่แค่กล้องวงจรปิดกับโน้ตบุ๊กก็คุ้มแล้ว เยอะปะ จอดแล้วตรงนี้จอดเลยปะ ไหวเล่นไหวไอ้เหี้ยผมจะแชมป์เลย ต่อสอง ไว้ พี่ต้องซิวไปเลยไปนี่ลงไปนี่ ใจมันเหลือน้ำมากมันขึ้น จะบึ้มรถบ้าน ใจ กว่าผมจะมาถึงเนี่ยเพื่อนเราก็เคลียร์ไปหมดแล้วครับต้องบอกแล้วว่าเกือบพ่ายฮะแก๊งมันเนี่ยคนน้อยแต่ประสิทธิภาพสูงมากผมบอกเลยและไฟนั้นตอนนั้นเนี่ยมือปืนเราเยอะด้วยผมบอกเลยว่ามันก็เหนื่อยพอสมควรหลังจากที่เราไปเดทแก๊งสปริงตัวนั้นไซส์เสร็จเนี่ยผมก็มาไฟท์แถวบ้านแฮชแท็กต่อฮะจากการที่ผมไฟท์กับไปแก๊งแฮชแท็กเนี่ยผมสัมผัสได้เลยว่าเซตมันเยอะสุดๆเลยไม่ว่าเราจะฆ่ามันสักกี่ตัวก็ตามครับสุดท้ายแล้วมันจะเติมมาด้วยชุดเต็มตลอดเวลาและที่ผมไฟท์กันเนี่ยผมไฟท์กันบนเนินเขา Power Plant ก็คือแถวบ้านมันเลยนั่นแหละจะบอกว่าชีวิตเดียวผมอยู่นานมากผมแทบจะไม่ตายเลยถ้าบอกว่ามันอ่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องจริงครับแต่เอาจริงๆเนี่ยผมอาจจะเก่งเกินไปครับอันนี้ก็อาจจะดูเวอร์เกินเอาเป็นว่า NK 6 เซตอยู่ในตัวผมอันแล้วกันแค่นั้นแหละพอผมจะรู้ตัวว่าเสียงวิดีโอเกมผมหายไปเนี่ยผมก็ไปยิงจนถึงหน้าบ้านมาแล้วผมก็กลับบ้านมาครับเอาของเก็บแล้วผมเช็ควิดีโอดูครับผมเพิ่งรู้ว่าไอ้เชี่ยเสียงแม่งหายไปตั้งแต่ตอนไปเล่นบ้านในสปริงโอ้โหไปตรงพี่ล้มพี่หนึ่ง ตรงกระแพงพิธามา ต้องเคลียร์กันให้ได้ว่าศพเยอะมากเลยอะล้อมันได้บ้านล้อม ยิงดิ ตายบ้าพี่ทำ พี่ตายมาตายสองไปหนึ่ง พอตายตาย หลังจากไฟเสร็จผมก็ต้องงีบแป๊บหนึ่งครับเพราะเล่นมาจะ 15-16 ชั่วโมงแล้วผมล้มตัวลงนอนแล้วก็เปิดลำโพงไว้เหมือนเดิมฮะและผมก็สะดุ้งตื่นเพราะว่าผมได้ยินเสียง C4 แปะฮะ เข้าตามตัว เปิดปืนพี่ยิงดิ มันไม่เล่นมันจะให้เราไปไฟ ไม่มันเอาเซตเต็มแล้วไอ้เนี่ย เจ็บแล้วเอ้าลงมาเคลียร์หน่อยเฮ้ย หันเลยวะ ยิงนี่ มีตู้เซฟไม่เอาเซฟไอ้ย่า ไปเอาบ้องไปยัดมันดิน้อง เยอะมากไอ้แชมป์มึงเอามันให้ตายดิกูยิงประตูอยู่แตกอะ บ้ายังไม่แตก แตกแล้วเนี่ยวิ่งออกกันเนี่ย เนี่ยมันจะหนีแล้วมันวางกระแพงหนีรัวเลยเฮ้ย ทำเพี้ยกันไม่ได้หรอกมาดิ มันหนีไปแล้วนะไอ้สัตว์
เวลาคนง่วงๆและถูกปลุกโดยที่เราแบบยังนอนไม่ได้เต็มอิ่มมันนั่งหงุดหงิดนะฮะไอคนที่84เนี่ยมันฟีลแบบว่าอยากโลมครับหาคนโลมด้วยก็เลย84มาเรียกพวกผมโลมจนเหนื่อยแล้วก็เลยไม่ได้ไปทีนี้ไอคนที่พิมพ์ในแชทชื่อเหลืองนะฮะมันคือแก๊งไอกิมจิอยู่ๆไอแคทเขาก็มาชกผมได้ไงก็ไม่รู้ SY มันบอกว่าอย่าเล่นคนเยอะเลยอโพโลใจบอกว่าคุณรู้ไหมเวลาคุณไฟชุดเต็มเนี่ยแค่คนเยอะเนี่ยมันไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรหรอกและไอบิโลกัสเนี่ยก็แก๊งมันอีกนะครับซึ่งไอคนที่มันมาด่าผมเนี่ยฮะมันก็คือไอตัวที่ยิงฮอนั่นแหละครับไอ-1250มันเปลี่ยนชื่อและผมก็งงว่าอยู่ๆมันมาด่าผมทำไมวะทั้งที่ผมกับไอกิมจิเนี่ยคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะไม่ด่าไม่อะไรกันแล้วครับเล่นกันตามปกติตามเกมสงสัยไอกิมจิไม่ได้บอกพวกมันมั้งซึ่งข้อความที่มันพิมพ์เนี่ยมันก็เป็นข้อความก่อนหน้านี้ที่ไอกิมจิเคยพิมพ์สงสัยมันหลับมั้งครับผมอธิบายทุกอย่างไปให้มันฟังหมดแล้วครับเรื่องการทำบ้านเรื่องอะไรต่างๆซึ่งมันเข้าใจและโอเคทุกอย่างแต่มันมีเพื่อนนึงครับมันเหมือนมันเสลอครับมันไม่รู้เรื่องอาจจะเป็นกะดึกครับตื่นขึ้นมาแบบเบอหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันมากครับเปลี่ยนประตูก่อนตอนนี้เดี๋ยวแม่งมีทีโฟมาแปะอีกทีนี้ผมพอจะรู้แล้วว่าแก๊งที่แม่งมาแปะทีโฟมันคือบ้านหลังไหนมันคือบ้านหลังนี้ครับผมเรียกบ้านมันว่าบ้านอุลตร้าแมนเพราะแม่งมีแขนมีขาเต็มไปหมดเลยอย่างกับอุลตร้าแมนในเมื่อมันมาออฟไลน์พวกผมเนี่ยเอาทีโฟมาแปะถือว่ามันเปิดศึกกับผม ขับสูงๆขับสูง ทางไหนไม่รู้ทางไหน ๆนี่ก็ปูเส้นเลยนะพี่ก็ปูเส้นเลย เนี่ยถ้ามันขอเนี่ย ก็หันนี้เนี่ย ไปเลยไปเลย เอาไม้ ผมยิงจนลูกธนูหมดแต่ว่าป้อมปืนหายไปไหนป้อมเลยครับตอนนี้กองกำลังเสริมเรามาละไอ้ฟุก ดังเดียวห่วยตัวมันไหลอ่ะพี่ ธนูฮะกู งานกูทีนี้ไปรับผมดิพี่ เดินมากระโดดมาโดดมา โอ้ยเสียวไปเลย เสี่ยวท้องวะเสี่ยวท้องวะ เดี๋ยวดิพี่ ยิงเลยยิงเลย โอ้ยของนะ อ้าวที่บ้านเราไม่ได้พี่ทาม เฮ้ย HM ว่ะ เคลียร์เตียงมาก่อนไหมพี่ทาม ผมเอาของที่ได้จากบ้านมันมาเก็บที่บ้านก่อนครับเพราะว่าแค่ข้างบนนี้ก็ AK ชุดเต็มไปหมดเลยหลังจากนั้นผมก็เริ่มปฏิบัติการเลดเลยฮะโดยผมจะเลดจากข้างบนลงข้างล่างไปแบกกระดาษ ผมระเบิดกระดาษมันทุกบานแล้วก็รีบขนของทุกอย่างเลยครับเพราะกลัวมันตื่นจนลืมถ่ายเลยว่ามีอะไรไปบ้างแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าดูจากกล่องที่ผมยัดเนี่ยสัมผัสได้เลยนะครับว่าหลังนี้ก็อู้ฟื้อพอสมควรโดยเฉพาะฟักทองเพราะว่าฟักทองบ้านมันกลับมาด้วยครับบอกเลยว่าบ้านเราอยู่ได้อีกหลายวันเลยฮะทุกคนครับนี่มันผ่านมาหลายวันแล้วครับแม่งยังไม่มีเลทใหญ่กันเลยผมก็เลยคิดว่าผมจะเลทไอเกมจีดีไหมครับแต่รอบที่แล้วผมเอาไป 1,000 ลูกบ้านมันยังไม่แตกเลยหรือจะไปเลทไอแคทดีครับแต่จากที่ผมไปพวกมันมาแล้วเนี่ยคือแม่งโคตรมึนเลยครับไอแคทเนี่ยผมว่าไอ้แคทน้ำหนักมึงไม่ได้ว่ะไม่เหมาะจะชกกับเราผมว่าแก๊งแฮชแท็กนี่ดูมีน้ำมีนวลสุดแล้วฮะแต่ถ้าผมลองเขียนสมการดูครับถ้าผมไปเลทไอ้กิมจิเนี่ยผมโดนไอ้แคทมาเคาน์เตอร์แน่นอนไอ้แฮชแท็กก็น่าจะมาเคาน์เตอร์ผมเอาแค่เลทไอ้กิมจิอย่างเดียวไม่มีคนเคาน์เตอร์ผมว่ามันก็ยากมากๆแล้วนะฮะหรือจะเลทไอ้แคทดีเพราะจากที่ไฟมาเนี่ยไอ้แคทแม่งดูมึนๆสุดแล้วแต่คุณคงไม่อยากนอนฝันร้ายเพราะว่าเอาลูกบ้องไประเบิดกำแพงเหล็กสูง17 เมตรสินะสุดท้ายแล้วนะครับเป้าหมายเราก็คือเหมือนเดิมครับผมว่าไปเลทไอ้แฮชแท็กนี่แหละฮะอย่างน้อยก็โดนไอ้แคทกับไอ้กิมจิมาเคาน์เตอร์ผมว่าเราน่าจะพอไหวอยู่ผมจัดเซตเลยครับเราจะออกเดินทางกันตอนคืน go เดินติดหินแมงก็ โดนเลนไม้ลูกใหญ่ตายยกลำพี่โดพี่บัก กูเสียวต้นใหม่ๆเดี๋ยวเดินขอขอหน่อยครับพี่ดาม เต็มมือตึงเลย งั้นขอหน่อย ไอ้ก่อนดูเลยพี่ สายไฟ ขอหน่อยในบ้านทิ้งหน่อย
ยิงดูอะไรอ่ะพี่ทิ้งไม้ให้เดี๋ยวพี่ทิ้งไม้มันจะมีบ้านฝั่งตรงข้ามเมืองบ้านที่ เอาไปเลยดิพี่ผมแตกเลยคิว จ้อง เอาไป เล่ เลย นที่อยู่ อ๋อ เด็กให้หลุดเด็กให้หลุด เจมส์โดนเลยโดนผมมาแล้วเจมส์ 10 มาแล้ว วิ10 วิ10 วิ เหลือข้างในอันหนึ่งป่ะใช่ป่ะประตูเดี่ยวเร็วอ่ะ เนี่ยพี่วางคอมอยู่ตรงทางขวานะ ไม่ยิงมาแล้วไม่ยิงมาแล้ว ไม่ผมยิง ไม่เพื่อนยิงนี่ เดี๋ยวโลกดิ เพื่อนยิงยังเงียบอยู่มันยังเงียบอยู่ พี่โรตายพี่มองไม่เห็นเตียงพี่จับมาหนูวางให้พี่จับมา ไม่มีไหนอ่ะบุรุษ ไม่มีพี่ เปิดไฟฉายเลยเปิดได้เปิดได้ ยังไม่ได้กดป้อมลืม ไม่รู้ตัว ไม่เห็นเหรอ เฮ้ย ไม่รู้ แล้ เล วย บ้อง เค เรา มาบนหออ่ะยืนอยู่ แล้ว ไหน บ้องเราได้ขนมายังไงพี่เราขนบ้องมาก่อนไหมพี่มี ไม่มันยืนเอฟเอมั้ง ไม่แล้วบ้อง ยังนิ่งอยู่ปล่อยเลยนิ่งอยู่ ไหนน่าจะยืนในหออ่ะ รู้แล้วมันรู้แล้ว จะเปิด เฮ้ยถ้ามันรู้แล้วเอาเลยเอาเลยเอา มัน เลย ต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนแล้วฝันมันเปลี่ยน เฮ้ยมันเปิดกระดาษแล้ว ไม่บิ้วแตกบิ้วนี่นะ ไปเลย บิ้วแตก ตายไม่ตายก็หัวไปแล้ว มาชิด พี่ผมตายวะ ฮอมาแล้วนะฮอมาแล้วนะฮอเอาป้อมมาลงแล้ว เจ็บนะแล้วจ้า ให้พีเอ็ดบิวแล้วพีเอ็ดบิวแล้ว ใช่เหรอ แต่มันมีเยอะพี่ไม่ต้องยิงก็ได้นะแต่มัน ป้อม มี มา เย แล้ อะ ว นะ เด้อ พี่ ป้อมมาแล้วเด้อมา ตายบรรลุตาย พี่บ้องใครยิงขึ้น ต่ำ ฟ้า ต่ำ เมื่อกี้ พี่ต่ำปืนดันนะเว้ยได้มากกว่าจะได้รอหินเหรอ ชนะบอลหินซ้าย นี่ใช่ป่ะเปิดพี่ใช่ป่ะ ผมพบฝูงบินไม่ทราบชื่อบินอยู่บนเหนือบ้านผมครับ ไม่รู้ว่าเป็นแก๊งไหนมันเอาบ้องไฮมายิง พี่มองตาย นี่ไงหลัง ไปบนบ้านต้องยิงแล้วบ้านต้องยิงช่วยเพื่อน ยิ ข้าง งล่างแล้ว หัวยิงหัวผม แล้วแซมบันเด็ดเฮ้ยเรา กินบิ๊กเฟนถอยมันชุบนี่ถอยเอง เฮ้ยพี่ว่าไม่เคลียร์คนเคาน์เตอร์เลยก่อนปะ โอ้โหผมตายว่ะข้างหน้า นี่หอวางข้างหลังนะ ข้างหน้า2ตัวนะ ผมโดนเคาน์เตอร์ผมโดนเจ้าของบ้านยิงจนผมไม่สามารถเก็บเซตได้ครับผมเลยเกิดบ้านมาเพื่อที่จะเอาเซตไปเติมใหม่แล้วคนที่ผมยิงตายเนี่ยมันก็คือแก๊งคิมจิดูมันมาเคาน์เตอร์เลดฮะเอาชุดนักติกมาแม่งไม่ลงทุนเลยกว่าตาย ป้อมปืนเราแตก เฮ้ย นะ เราโดนเลยบ้านพี่เราโดนเลยบ้าน บ้านไหนบ้านหลักเหรอ แคมมา ไม่มันเอาบ้องไฟยิงสอง บ้องไฟอยู่ขวานี่ไอ้อามาโนะเฮ้ยผมจะบ้องกันใครเอาบ้องออกไปไหมใครเอาบ้องออกไปอ่ะ โอ้ ว้าพี่บ้องใครอยู่ไหนไว้สัตว์เปิดประตู ผมยังคงโดนฝูงบินปริศนาไม่ทราบชื่อแก๊งว่าเป็นแก๊งไหนผมพยายามยิงให้มันตกหอเพื่อที่ได้ดูชื่อ แต่ก็ยิงยากมาก เปิดไฟเยอะกว่า แพงนะลงไปเลย ไฟได้ครับ ตรงนอกคอมเพลอ่ะ มันเกียร์ป้อมปืนนะเนี่ยไอ้เหี้ยป้อมอ่ะ ตาย หัวปืนหัวเฮียมาดิ จะป้องกันเกมมาแถว เฮ้ยขวาไอ้เหี้ยน้ำเปล่า พี่ของยางเยอะจังวะ ตายผมกะว่าจะทำหอคอยเพิ่มอีกสักหอหน่อยครับในการคุมไฟเพราะตอนนี้เนี่ยเราโดนหลายทิศหลายทางเหลือเกินมูดูลง ไอ้1-3บูดูลง1-3บูดูลง ยังรอดยังรอด ป้อมปืนพังไม่รอดป้อมปืนพังหลังจากที่โดนมูดูลูกแรกไปเนี่ยผมบอกเลยว่าป้อมปืนเราหายไปเยอะมากครับผมว่าเราต้องรีเซ็ตใหม่แล้วตอนนี้ผมได้คุยกันว่าเราว่าจะถอยกันก่อน ได้นะตอนนี้ถอยได้นะผมอยู่บนเขา เอาถอยเลยนะเราออกแล้วนะไม่ช้านะ แป๊บนึง บ้องอยู่ที่ผมเลย บ้องอยู่ที่พี่บ้องอยู่ที่พี่ ขนไปเร็ว บ้องอยู่ที่ผม มอง เลย ข้างล่างนะทางออก มีสโมกเซนสโมกพี่พ่น กลับทางรถไฟดีกว่าเพราะแฟนกลับไม่ได้ พี่พ่นเซนสโมกแล้ว ถอยเลยเดี๋ยวมูดูลงอีก แต่ทางรถไฟปะ กับทาง ทางเซิร์ฟเวอร์ไอ้สัตว์ สโมกแล้วพี่ออกมาเร็ว แฟนถอย ยกมาอยู่ไหนล่ะบ้องใครทางนึงอ่ะ โอ้ยบ้องไง3แถวเยี่ยมเอาไป ผมถอยมาตั้งหลักเพื่อให้แก๊งเคาน์เตอร์มันเบาลงหน่อยแล้วก็จะกลับไปเลทกันอีกครั้งหนึ่งแต่ระหว่างที่ผมอยู่ในบ้านเนี่ยผมได้ยินเสียงบ้องไฮมาบนหลังคาบ้านผมครับ
แล้วผมเพิ่งเห็นแชทครับมันมีแก๊งไอ้สปริงมาด้วยช่วงที่ผมกำลังโดนโมดูเนี่ยมันบอกว่าแก๊งแมงโป้นี่แม่งไม่สามารถเลดใครชนะหรอกถ้าเกิดว่าบ้านแม่งเสร็จแล้วเวทจะบอกให้ว่าถ้ามึงโดนแบบกูมึงก็เลดไม่แตกครับแม่งมากัน4-5 แก๊งแล้วผมจะบอกว่าไอ้บ้านที่ผมกำลังเลดอยู่เนี่ยครับฐานมันหายไปเยอะแล้วนะครับแต่เจ้าของบ้านมันก็ออนกันเยอะเหมือนกันมันก็ทำให้การเลดค่อนข้างที่จะยากสุดๆเพราะเจ้าของบ้านเนี่ยมันเป็นงานฮะพอดูจากการเล่นเนี่ยพอช่วงที่ผมถอยไปตั้งหลักมานะครับผมยึดบิวไปแล้วรอบนึงเหมือนเจ้าของบ้านมันเอาบ้องมายิงเพื่อที่จะยึดบิวคืนเพื่อทำให้บ้านกลับมาซิลได้เหมือนเดิมมันบอกได้ว่าเจ้าของบ้านหลังเนี่ยครับเล่นเป็น เฮ้ยเจ้าของเขาไอโฟนถ้ามาแล้วบอกใกล้มากแล้วบอก ผมซิลบิวเพื่อที่ทำให้สถานการณ์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับแต่ว่าวิสัยทัศน์ก็ไม่เป็นใจครับเพราะตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวผมเก็บเดือด100อ่ะพี่ต้องยังไงเอาไงดีปักหลบพี่จะบล็อกตายปักนี้พี่จะบล็อกตายนี้ มียังไม่แตกพี่ บิวรอ ไม่วิ่งอยู่ไหนมันจะเปิดหน้ามีเยอะปะเปิดปะ ประตูพังเลยประตูแรกพังเลย ใช่ มั ปะ นยิงบิวอยู่ปะเนี่ยเอานะเปิดนะ อยู่เนี่ย1 2 3 เปิดนะ1 3 ตายต่อที่พี่ทำ ผมยื้อบิวตรงนั้นไม่ไหวครับมันมากันเยอะเกินตัดภาพมาตอนเช้าเราไฟกันต่อ ตายรีบไปเก็บศพรีบไปเก็บศพในบ้าน กับจรวดมาดิ ไอ้เหี้ยมันอยู่บนเขาหลังบ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูยิงให้ปล่อย ไอ้ที่จะมีปืน ไปก่อนหลังบ้านตาย สวย มันเข้ามาข้างในอีกแล้วนะ มันยังมีอยู่มันเอาผมไม่ ไม่ ต้ ต้ อ อง งอยู่อีกนิวผมรับหลังซ้ายมาแล้ว ตาย1ตัวบ้องตาย1ตาย1ตาย2 ตายไม่แล้วยิงแล้ว ไหนวะเนี่ยผมโดนมันเตะไอ้เหี้ยที่ ตายแล้วพี่ยิงตายแล้วน้องพี่ยิงตายแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะเห็นสโมก F1 ไอ้แก๊งกิมจิเอามาหมดเลยฮะตอนนี้เหมือนผมสู้3แก๊งชายฮาร์ดสุดๆไปเลย ตาย เต็มตาย ไอ้ล็อกอีกตัวนึง เฮ้ย ตาย M2 ตายM2 ตายอีก1 พี่ทำเรายิงผมรอให้ ไม่มันเห็นปีแล้ว หายแล้ว เขาปืนนี่ ไอ้1 2 3มามาชุดเต็ม ผมยื้อไว้ไม่ไหวฮะแล้วก็ตายในที่สุดตอนนั้นผมบอกได้เลยว่ามันกำลังจะมาก๊อก2แน่นอนอาจจะมีมูดูมาถ้าเราไม่ย้ายตอนนี้เราอาจจะเสียของทั้งหมดคว้าอะไรได้แล้วก็คว้าวิ่งออกมาเลยครับบอกทุกคนว่าใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปูสิ่งที่เราได้กลับมาส่วนใหญ่จะเป็นปืนนะฮะอาวุธลบมากกว่าพวกของอะไรต่างๆเราไม่ได้ครับเพราะว่าเราเลทไม่แตกแล้วเราก็จีให้มันไปเป็นการเลทที่คิดว่ามันนะครับผมบอกเลยต่อให้เราจะไม่ได้ของก็ตามเอาจริงๆเราก็ไม่ได้เสียอะไรมากหรอกครับลูกบ้องแล้วก็เหลือตั้งเยอะทีนี้บ้านในแฮชแท็กต้องคิดแล้วว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะเลิกเล่นหรือจะเอาคืนพวกผมดีแต่ไอแคทเนี่ยครับทุกคนรู้ไหมว่ามันพูดอะไรตอนที่ผมมาเลท เยโดแคนยูโฮไอ้เหี้ยแคทอ่ะ เป็นยูโฮยิงถามกันอ่ะ ในบินเป็นแมงปอในหัวเนี่ย ทีนี้ผมพอจะรู้แล้วว่าแก๊งไหนขับฮอมาแก๊งไอแคทนี่เองแหมมันเรียกตัวเองว่าเป็น Air Force ซะด้วยหลังจากนั้นผมก็เห็นฮอแถวบ้านไอแคทบินไปไหนไม่รู้ เฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ย ส่องไหน เฮ้ยเกิดตีมาดูดิไอ้เหี้ยเกิดดูดิทำเหี้ยกัน มีสไนด์ อันนี้ฮอบ้านใคร จิ ไวแคทเนี่ยไปทางบ้านแคมป์เรานี่ชื่ออย่าที่ ในฮออยู่ไหนวะน้องพี่จะไปชน ไงเอาโพส ใช่เหรอมาทำอะไร บินมาโพสอ่ะบินไปอีกนะ เยอะเหรอมันเยอะไหม เยอะ ลงมาโพ ชอ ส บเนื้อโพสอะบิน บิเลดไอ้เหี้ยไม่ใช่โพสแล้วบินเลยโพส เฮ้ยไปเลท X19 ชัวร์เลย อ๋อได้เอาคืน นั่งรถไฟไปดิพี่นั่งรถไฟ เอาปะ สัตว์เจอกูไอ้เหี้ย ไม่ให้ทำดูก่อนเตรียมตัวดิ เฮ้ยทุกคนเตรียมตัวเลยไอ้เหี้ยชัดเจนแบกบ้องมาเลทชัวร์เนี่ยดูดิ อะไรนะ ไปไหม ยิ้มเจ็บเบอร์ พี่มันทำอะไรอ่ะฝังของ ขวัญปืนนี่ไปขวัญนี่ ผมโดนคนชื่อก๊อตยิงตายชัดเลยไอ้ฝูงแมงปอนี่เองทีนี้ถึงตาที่ผมต้องเอาคืนพวกมันบ้างแล้วผมนั่งรถไฟกันมาแล้วก็รอมันยิงบ้องครับแล้วผมจะออกไปเคาน์เตอร์เลดมันเฮ้ย
รัวบ้องแล้วอย่าแหลมนะอย่าแหลมนะต้องยิงบ้องพร้อมกันนะ เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยมันมาแล้วรู้มันรู้แล้วไป เร็ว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  ตายตาย เอ้ยไป เอาหน่านะ ต้องมาชิดบ้านเลยนะเว้ย ยิงได้โคมมีชิวเลยยิงตรงนี้เลยยิงตรงนี้เลย 3-2 อยู่บนบ้านนะอยู่บนบ้านนะบ้านกระเพงเลยดิบ้านกระเพง เฮ้ยตายสุดเลย ไม่โดนผมตึ๊บอ่ะ เอาใช่เหรอ เอาเลยไม่ต้องยิงใส่เลย บ้านหนึ่งต้องคุยยังไม่หมดเลยใจเย็น เอาปืนไม่เปิดดีกว่าไอ้เหี้ย ยิงป้อมปืนเอาป้อมไฮยิงป้อมปืน พ่อยิงสองซ้ายมือ ไหนอะมองไม่เห็น ทหารเลยหรือทหารเลยหรือทหารเลย ฝั่งซ้ายเหลือเดียว ต้องไปเหลืออีกอ่ะต้องเหลืออ่ะ ซ้ายแจกแล้ว เข้าตัวบ้านได้อยู่มั้ย ระวังตัวหนึ่งเฮ้ยชั้นสอง ชั้นสองได้มั้ง ชั้นสามตัวหนึ่ง โอเคเล่นเลย เย้ย บล็อกตาย อยู่กันคน ตายในบ้านตาย กูตายแล้ว โดนบ้องอัด เฮ้ยไอ้เหี้ยลม เฮ้ยไอ้บ้านนี่อ่ะ ตายมันตาย มันอยู่ในบ้านเว้ย ตาย เอาเคเดียมยิงผมไม่เฮีย พี่อยู่รู้หรอ เออ มันอยู่ข้างในยิง เฮ้ยตายรัวแล้ว ล้ม พี่อาร์มคิดว่าไงอ่ะ ตัวไอ้เนี่ย รีใหม่ก่อนปะล่ะกลับมาใหม่ปะล่ะ you can hold you can hold ฮ่า you can hold ไอ้เหี้ย โอ้ยโดนคันเดียวเองเลยนี่ขี้ขาด เฮ้ยมันจะมืดนะพี่ผมว่าเรากลับก่อนดีกว่า กลับ กลับภาษาจีนเลยว่า เก็บกระสุนได้ดิกระสุนเยอะ อุ้ยมันพิมพ์จีนกันรัวๆเลยเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่แปลเป็นภาษาไทยอ่ะคืออะไรอ่ะ เอาแล้วไทยอังกฤษ เฮ้ยทำไมมันไม่แปลเป็นอังกฤษอ่ะรูดบ้องมาพี่รูดบ้อง มาเป็นจีนกลางเหรอเฮ้ยไปแปลดิมันคุยอะไรลองใส่สื่อไปดิร้อนดิโดนถอนฐานบ้านเลดดิเหี้ยกันไม่ได้สักคนไอ้สัตว์ ไม่ถอนฐานนะพี่แค่แบบ รูเหลืองคือที่น่ารักของคุณ ไอ้เอ็มตูนั่งติดอยู่บนบ้านอ่ะ ผมไปแปล อะไรเถียนอะไร มันแปลว่าฉันจะโทรหาหัวหน้าของเขาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไอ้เหี้ย เตรียมรับมาเกิดไปรับที่บ้านกัน เฮ้ย บอสเหรอ ขี่มาแล้ว 3-2-3คือแกนแลนด์ สายลับของเราอยู่ที่นี่ไหมเฮ้ยไม่บอกว่าสายลับของเราอยู่ที่นี่ไหมไอ้เหี้ย รักเหี้ยเหรอ เฮ้ยโอ้โหแล้วว่าไอ้เหี้ย เราแน่มันเอารับ พรุ่งนี้กูจะโทรหามึงให้ดูดปากมึงแน่เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยมึงเอาว่าพรุ่งนี้ฉันจะดูว่าชื่อจริงของฉัน119รายงานว่าการดับเพลิงของบริษัทพวกเขาล้มเหลวหรือไม่ อันนี้อะไรเป็น เฮ้ยบ้านโดน มาโดนเหรอมาโดนเหรอ มาโดนยี่เอาดี เฮ้ย มาโดนหมดแล้วไอ้เหี้ย มาโดนเลย หมดแล้ว ใส่เลย ยังไม่โดนเลย เหลือทางไอ้นี่อาร์ติก ไม่มันเหลนบ้องเป็นเพชรมีปะเนี่ย ไอ้รัวอยู่นะไม่เป็นไรไอ้รัวอยู่นะ ทำบ้านแค่สีไม่ทำ เรียกคนฟีดไอ้เหี้ย ปืนหน่อยพี่ปั๊บ ไอ้ที่ถ้ามันหลังได้ใช้ได้แบบ ตั้งมาบิว ชนะเหรอเหมือนเด็ก เนี่ยมันโมโหที่เราไปนี่มันอะ 8 ลูกอ่ะ มันมาเล่นอย่างงี้เหมือนมันมาโยนครับพวกผมก็ซัดกันในแชทเลยครับด่ามันรัวๆเลยครับ easy dep thank for rocket และดูเหมือนว่าจะมีคนไม่พอใจด้วยฮะแต่ไม่ใช่ไอแคทนะฮะเป็นไอเกมจิวีทำไมคุณถึงด่าเพราะว่าแมวออนไลน์คุณอะกลับไปนะคุณนะไวทอกโซมัสปักบอยบอกพี่แนทถามไปทำไมต้องเคารพคนที่ด่าเราอะ ไหน เอ้ยเฮียไอ้นี่มันเสลยอีกแล้วไอ้กิมจิถ้ามันนี่ปักพี่มันเก็บไม่เก่งนะ ก็เลยจัด มันบอกว่าโดยไม่ต้องคำนึงถึงความเวทคุณมักจะพูดคำว่าดีๆหลังจากออนไลน์ จีอัพเตอร์ออฟไลน์แบบว่าประมาณว่า
ฉันจะรู้สึกยินดีมากกว่า ถ้าคุณเซจีจีหลังจากออนไลน์เรททำไมต้องเซจีจีมันนะ เดย์ออนไลน์ยูอ่ะนั่นเป็นสิ่งที่ควรทำความเคารพฉันไม่ชอบสไตล์การเล่นของ Mango 7แต่ฉันจะไม่พูด easy ถ้าเกิดคุณมาออนไลน์เราโอ้โหหล่อจัดเหมือนมันจะพยายามทำตัวเป็นพระเอกครับผมเรียกมันมาคุยใน Discord เลยดูท่ามันน่าเสียสติแล้ว Anyone that speaks like good English? Not better. Okay. Explain about your why you say we are toxic. I mean, it's been a very competitive wipe, I would say. And our group got very frustrated fighting you guys for things like high core quarry and whatnot. Because we haven't had as many active players. We've only had probably 6 people that have been able to like play consistently. Yes, And it's just- I know this about your reason for your clan and what you feel, but cat clan is toxic more than you. You speak with apologize about the we play style, right? Yeah. Yes, I know. We talk about we discuss in my clan about the play style. We don't block build, block TC. We don't pay shoot the rocket high HV rocket on the heavy. We stop do it. Okay, but Cat Yeah. is very toxic. He toxic. He lacks it about our country, our tiger, our lady boy Racist. in Thailand. They're Yeah, racist. racist. Yeah. ตอนนี้เรากำลังอธิบายให้ว่าทำไมเราต้องด่าไอ้แคททั้งที่ไอ้แคทมาเลดเราแล้วทำไมเราไม่จีให้มันนั่นก็เป็นเพราะไอ้แคทเนี่ยมันด่าเราทุกเช้าเย็นเหยียดเชื้อชาติทำนู่นทำนี่เอาจริงๆมันก็ไม่ต่างไอ้กิมจิหรอกครับตอนนี้เรากำลังพูดถึงมุมมองไอ้แคทอยู่ Don't have anything. Just can rocket for late art to harassment only. Why we say are you saying today? Are you Yes. saying they didn't raid properly? Like they Yes. only came? Okay. Under rating, right? คิดง่ายๆคือว่าตอนนี้ไอ้กิมจิมันไม่รู้ครับว่าเราเนี่ยไปเคาน์เตอร์เลดไอ้แคทผมก็เลยอธิบายต่อไปว่าก่อนที่มันจะมาเลดเราเนี่ยเราไปเคาน์เตอร์เลดมันที่ X19 หลังจากนั้นมันก็เหมือนมาโหมันก็เลยมาเลดบ้านเราด้วยลูกบ้องแค่10 เม็ดแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าการเลดครับแบบนี้มันโกนส้นตีนซึ่งถ้าผมไปทำไงบ้านกิมจิแน่นอนผมโดนด่าชัวร์ I know I respect all online rating or counter. We say GG, but it's sometimes we don't say GG because it. They do to us first อะ You don't like play style. We don't like play style cat. Okay. Yeah. อืม Yeah. I understand. Yeah. I think my group was quite toxic this wipe, not because of Thailand players or anything like that. It's just frustration with playstyle and not having as many players. So it was very hard for us to fight and win because we only had 6 players. And when you're outnumbered and then enemy builds a tower as well, it makes it impossible, you know? But we shouldn't have been toxic towards your group. I tried to tell them not to say anything toxic in chat, but it's just been a hard wipe. And so I think, just we let the frustration go too far, I think. Well played. And sorry for landmines. No more landmines. Okay. No more landmine. Okay. No more Vietnam War. Okay. Sorry. พอพูดถึงแลนด์ไมน์เนี่ยผมก็ลืมไปเลยครับผมจำได้ดีเลยครับไอแลนด์ไมน์เนี่ยหลังจากที่มันเอาแลนด์ไมน์มาวางบ้านผมเนี่ยผมเคลียร์แลนด์ไมน์พวกมันหมดแล้วนะฮะแต่หลังจากนั้นครับแก๊งไอแคทเนี่ยมันเอาแลนด์ไมน์มาวางต่อมันอาจจะไม่รู้อะไรนะครับแต่มันเนี่ยเป็นต้นตอของแลนด์ไมน์ไอแคท They did landmines? yes Yeah. Every night. No. หลังจากที่เราคุยกันก็ปรับความเข้าใจกันแล้วมันก็เข้าใจเรามากขึ้นครับผมก็ขนของเตรียมกลับบ้าน หลังจากที่นั่งแช่อยู่ในฟิตตั้งนาน จัดด้วยเนี่ยลำเนี้ย อ๋อ เป็นหัวแถวเอง กูว่าเรามองขายเนี่ย บ้องหายหน้าสุด เดียวไปวันหมด ผมบอกเลยบ้องไฮเนี่ยที่ยิงตายหมดเนี่ยก็ไม่ทำให้บ้านเราจนลง
ทีนี้ก็เหมือนว่าหายไปหลายหลังแล้วนะครับแก๊งไอแคทนี่ก็น่าจะเลิกเล่นแล้วส่วนในแท็กนี่ผมยังไม่แน่ใจตอนนี้เนี่ยเราน่าจะเหลือหลังเดียวแล้วนะฮะและลูกบ้องผมตอนนี้ก็อยู่ในสต็อกแล้ว6ลังเข้าสู่วันที่8ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ดีในการที่จะระเบิดบ้านมันฮะแต่ผมต้องสำรวจก่อนว่าบ้านเป็นยังไงมั่งนี่แค่ดูรอบบนเนี่ยโอ้โหผมไม่อยากเลดเลยฮะแม่งบิวเชื่อมมันเป็นเหล็กไฮเลยบ้านมันนี่น่าจะเหล็กไฮทั้งหลังเลยก็ว่าได้ครับข้างนอกเป็นเหล็กแต่ข้างในเนี่ยเคลือบคาราเมลดำเมี่ยมเลยแต่รอบนี้มันไม่เหมือนรอบที่แล้วครับเพราะผมรู้ภายในบ้านหมดแล้วบ้านมันเป็นยังไงบ้านผมก็เป็นอย่างนั้น ESM 3 ทิศเลย ผมจัดเตรียมของตั้งแต่ตอนเช้าตู่เลยฮะ8 โมงเช้าผมตื่นมานั่งเตรียมของจัดเซตเลยเพราะตอนนี้ต้องการกำลังพลมากๆในการระเบิดคืนนี้ของล็อตนี้เราจะไม่มีขาดฮะผมบอกเลยว่าการเลดจะต้องราบรื่นสุดๆผมเตรียมของทุกอย่างไว้ที่บ้านผ้าฮะทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยดีครับผมไปชวนแก๊งอเวจีมาด้วยฮะเพราะว่าต้นไว้เนี่ยเขาก็โดนแก๊งไอกิมจิเลดไปหรือว่าได้สะสางไปเลยในรอบนี้ทุกอย่างที่เตรียมไว้ตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วครับสมาชิกเราก็มากันหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่เรามืดเราจะออกเดินทางกันในตอนกลางคืนคือทุกคนอ่ะช่วยกันระเบิดบ้านรถหมดใช่ไหมแต่ว่าโจโจ้กับบาร์อ่ะเป็นคนที่ต้องเคลียร์เตียงในบ้านรถ2 คนแถวอย่าเบียดต่อแถว มาขุดของมาขุดของ เปิดไฟฉายอย่าเปิดเลเซอร์ ไอ้บ้องไอ้แพนด้าไม่สว่างจัด ประตูเลยนะ ที่ลืมแหลกแล้ว บ้าน แหลกมานานแล้วกูแหลกมานานมันไม่ได้ลืม อย่าโอ้ยกูค้างเลยโอ้ เฮ้ยเหลือ20ไอ้สัสอะไรอ่ะ แหลกยังไว้เนี่ยโหลดบ้านไอ้ เรียกตัววิ่งวาร์ปเลยที่แปดไม่ใช่แล้ว มันโหลดแมป เขายังวิ่งไม่ถึงนะ ต้องเป็นคนหลุดแล้วก็งอน แหลกเหมือนกันไม่แหลกเหมือนกันไม่เป็นไร เอาไม้บาร์น่าวิ่ง200อยู่ไอ้เพชรอะ ถ้าเจอคนไม่มีตี้ก็คือยิงเลยนะ เราชุดเดียวกัน มันอยู่ตัวเดียวใช่ไหมตอนเนี้ย หรือไม่ติด อย่าลั่นพอ ไอ้โจ้จะไปบ้านรถแล้วบอก อย่าเพิ่งถือปืนนะครับเห็น ขอร้องอย่าลั่นพอ อย่าเพิ่งถือปืนนะครับ เกิดอะไร ไอ้ ขึ้น ที่ เนี่ย นี่วันนั้นนะ มันอยู่มันเห็นนะใช่เหรอ เออนั่น ยิงเลยยิงดิยิงมันดิยิงดิยิงเลยยิงเลยยิงเลย เดี๋ยวก่อนจะเรียกเพื่อน พี่มันเห็น เพื่อน อยู่บนรูปนะ โอ้โหไอ้ก็เห็นไอ้เนี่ย มาต่อง ไปวิ่งซ้ายมาวิ่งซ้ายข้างหลัง ใช่มันโดนได้ไง ไปสมองบ้านรถหน่อยดิบ้านรถหน่อยดิ ไปโทรบ้านรถได้ดิ 80โปรนะพี่ทาม ชั้นบนนะต่อง ต้องห่านนะบนกัน พื้นเอาแล้วทำ แปะเลยไป กดป้อมกันหน่อย แชร์หัวตี้อ่ะ ตั้งเอาเฮ้ยวิว ไอ้ต่องวางต่องวิวได้ไหมปัจจัยในการชนะอยู่ที่ CC ตัวนี้เลยครับถ้าเราวางไม่ได้เนี่ยมันซิลรัวๆแน่นอนตอนนี้ผมมีแผนสำรองเราต้องระเบิดบิวรอบนอกมันฟังระเบิดไปเหล็กข้างหน้าผมด่วน เฮ้ยยิงบ้องไปเลยลบมาพอแล้วเฮ้ยพอบ้านรถกระหลังข้าเนี่ย บิวไฮ บิวซ้ายฟังผมบล็อกรัวบ้องบิวซ้ายต่อมารัวอย่าอัดกันนะอย่า ผมขี่ของพี่ บ้านเจ้าไม่มีนะ ถอยอย่าโดนชน ได้บิวยังบอก
ต่อบิวขวาต่อนี่บิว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 นี่ ยูซ้ายยังไม่แตกแล้วโอ้ขวาไม่แตกเลยมันเลยคันระเบิด ต่อง ต้องทำแพ้ต้องเลยพี่แตกได้ปะ ต่องวางต่องวางต่องวาง วางได้วางได้วางได้ โอเคต่องวางข้างล่างได้ไหมสวยสวยฟังผมนะฟังผมรัวบ้องเปิดกระแพงเปิดกระแพงเปิดกระแพงไอสัตว์ยิงเข้าไปยิงเข้าไปสายใกล้สายใกล้ดิ่งน้องดิ่งฮอเลยสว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 ยฟังพี่เน้นฐานซ้ายหน่อยฐานซ้ายหน่อยเอาฐานซ้ายหน่อยเอาฐานซ้ายหน่อยหลังจากที่ผมเห็นว่าป้อมปืนมันดับไปหลายป้อมเนี่ยผมก็คิดแล้วว่ามันจบแล้วครับแต่เหมือนว่าไอ้กิมจิยังไม่อยู่ฮะแต่คนในทีมมันอยู่นะครับแต่มันก็ยังไม่พิมพ์ GG เหมือนกันตอนนี้ผมก็รอมันอยู่ฮะว่ามันจะ GG ตอนไหนจนผมต้องพิมพ์ไปเองเนี่ย พี่รามทักหามันดิโอ้ยเยี่ยมีกี่ลังทักหามันดิ แล้วคุณ16อ่ะ ไอ้กิมจีทำไมลูกน้องมึงไม่เห็นจีพวกกูเลยไม่ได้สเต็ปพวกกูหรอ มันพิมพ์อยู่นะ มันพิมพ์อยู่แต่พิมพ์ช้ายี่ต้องให้บอกอ่ะ มันไม่เลสเปกเหรอวะ มันรีแองกี้ที่อะไรวะบัตเตอร์ สงสัยลูกพี่จะไม่ได้คุยกับคนในทีมครับเพื่อนมันบอกว่าแก๊งเราเนี่ยโมโหตลอดไว้เลยผมบอกได้ว่าผมโกรธแค่ตอนที่มันมาแย่งทำเลที่สร้างนั้นแล้วผมจะพักนั่นแหละครับทำให้ผมต้องเล่นลากยาวจนมาเลดบ้านมันส่วนที่เหลือตลอดเวลาเนี่ยผมไม่เคยโกรธมันเลยฮะมีแต่รำคาญมากกว่าที่ว่ามันทำอะไรก็ไม่ได้ครับพิมพ์นิดหน่อยก็ผิดนู่นผิดนี่ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่แต่คือเรื่องนี้เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วฮะก็ถือว่าจบกันไปผมต้องบอกเลยว่าบ้านมันมีบ้องอีกตั้ง3 ลังครับผมไม่รู้ว่ามันจะเก็บไว้ทำอะไร ถือว่าจบภารกิจแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจที่เรียบร้อยครับเราทำภารกิจได้สำเร็จลุล่วงไม่คิดนะครับว่าผมจะต้องมาเล่นซีรีส์100 ชั่วโมงนี่เพียงแค่มันมาทำบ้านข้างๆเราเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้โดยที่ไม่กอเลยสำหรับใครที่อยากดูคลิปบ่อยๆแนะนำดูช่อง2ก็ได้ครับช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมเอาไว้ตัดรวมซีรีส์มันๆสำหรับวันนี้ see you